ทุกแสงที่ฉันมีอยู่เราผ่านวันที่เจ็บช้ำเราผ่านทางที่แสนไกลจับมือฉันไว้ไม่ว่าพรุ่งนี้เป็นอย่างไรค่ำคืนที่อากาศชื้นของเมืองอันเทียเนียเต็มไปด้วยเสียงจอแจของตลาดกลางเมืองไฟจากตะเกียงถนนวูบไหวในสายลมเย็นขณะที่ผู้คนเดินเบียดเสียดกันอย่างคึกคักอาหารหอมกรุ่นกลิ่นเครื่องเทศและเสียงหัวเราะผสมปนเปในบรรยากาศเอริสอดีตบุตรีของตระกูลแลนฟอร์ดที่ครั้งหนึ่งเคยครองอำนาจสูงสุดในสภาขุนนางกำลังหลบหนีจากเหล่าทหารที่ตามล่านางไม่เหลืออะไรเลยหลังจากที่พ่อของเธอถูกประหารในข้อหากบฏและสมบัติทั้งหมดของตระกูลถูกยึดไปเอริสสวมชุดเก่าๆของสาวใช้ที่ยังเปื้อนรอยดินเพื่อพรางตัวใบหน้าที่เคยสดใสกลับดูเหนื่อยล้าและหม่อมแมมนางต้องรอดแต่ไม่รู้จะทำอย่างไรกับชีวิตที่พังทลายนี้ในอีกฟากหนึ่งของตลาดเซเรนาหญิงสาวผมสีน้ำตาลยุ่งเหยิงผิวกร้านแดดกำลังตะโกนขายเครื่องประดับทำมือราคาถูกเธอเป็นพ่อค้าเร่ที่ไม่เคยยอมแพ้แม้จะเคยถูกเจ้าหนี้ขู่ฆ่าถูกปล้นกลางทางหรือแม้แต่ถูกโกงจนหมดตัวแต่หัวใจเธอยังเต็มไปด้วยเป้าหมายนั่นคือการสร้างชีวิตที่ดีกว่าที่เธอเคยมีทองคำไม่ได้ตกจากฟ้าแต่มันซ่อนอยู่ในโคลนเธอเชื่อในคำพูดของแม่ที่ทิ้งไว้ก่อนตายเอริสซ่อนตัวในเงามืดของตลาดเธอหิวและเหนื่อยจนแทบสุดขณะที่สายตาของเธอกวาดไปทั่วบริเวณหญิงสาวเห็นเหล่าทหารในชุดเกราะกำลังเดินตรวจตราเธอสูดลมหายใจลึกเตรียมพุ่งไปอีกฟากของตลาดแต่ในตอนนั้นเองเธอสะดุดกระสอบแป้งที่วางเกะกะอยู่โอ๊ยเสียงร้องดังขึ้นพร้อมกับการล้มลงของเอริสกระสอบแป้งหล่นกระจายใส่พื้นสร้างความวุ่นวายให้กับร้านค้าเล็กๆรอบตัวเซเรนาที่อยู่ไม่ไกลหันมาดูเหตุการณ์เธอเห็นหญิงสาวในชุดมอมแมมที่กำลังพยายามลุกขึ้นจากพื้นเฮ้ยเธอทำบ้าอะไรนะเซเรนาตะโกนก่อนจะเดินเข้าไปหาใบหน้าของเอริซีดเผื่อเธอจ้องเซเรนาราวกับกำลังมองปีศาจได้โปรดช่วยฉันด้วยเอริสเอ่ยเสียงเบาใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัวเซเรนาขมวดคิ้วขณะที่เธอหันไปเห็นกลุ่มทหารกำลังมุ่งหน้ามาทางนี้นี่เธอไปขโมยของใครมาหรือไงฉันถูกตามล่าเอริสตอบอย่างสั้นๆน้ำเสียงของเธอสั่นไหวแต่ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเซเรนารีตามองเอริสแต่ไม่มีเวลาให้ตั้งคำถามมากนักทหารใกล้เข้ามาเธอตัดสินใจอย่างรวดเร็วมากับฉันเซเรนาดึงแขนของเอริสและพาเธอลัดเลาะไปในตรอกเล็กๆที่ทอดไปสู่ทางออกหลังตลาดพวกเธอวิ่งไปในความมืดเอริสแทบไม่เชื่อว่าหญิงสาวแปลกหน้าคนนี้ยอมช่วยเธอโดยไม่มีคำถามเมื่อถึงที่หลบซ่อนในซอกแคบเซเรนาหยุดหายใจอย่างแรงขณะที่เอริสพิงกำแพงหินเย็นเฉียบและพยายามสงบสติอารมณ์เอาล่ะเซเรนาพูดขึ้นขณะมองเอริสด้วยสายตาที่อ่านไม่ออกฉันช่วยเธอไว้แล้วทีนี้ก็บอกมาว่าเธอเป็นใครและทำไมพวกนั้นถึงตามล่าเธอเอริสสบตาเซเรนาในนั้นมีทั้งความเหนื่อยล้าความกลัวและประกายแห่งศักดิ์ศรีที่ไม่เคยจางหายเธอตัดสินใจที่จะเล่าความจริงฉันคือเอริสแลนฟอร์ดอดีตบุตรีของตระกูลขุนนางแห่งอันเทียเนียเซเรนาเลิกคิ้วสูงขุนนางที่ตกอับอย่างนั้นเหรอเอาเธอฟังดูเหมือนเรื่องที่ฉันไม่อยากยุ่งเกี่ยวด้วยเลยเอริสรีบพูดต่อฉันไม่มีอะไรจะให้ตอบแทนแต่ได้โปรดฉันต้องการที่หลบภัยและฉันต้องเริ่มต้นใหม่เซเรนากัดริมฝีปากพลางครุ่นคิดสายลมพัดผ่านซอกตึกเสียงโห่ร้องของทหารห่างออกไปโอเคเธอพูดพร้อมกับถอนหายใจแต่จำไว้นะเธอเป็นหนี้ฉันแล้วล่ะและฉันไม่ใช่คนใจดีขนาดนั้นรุ่งอรุณที่คลี่ม่านแห่งความมืดมิดเผยให้เห็นทิวเขาและหมู่บ้านเล็กๆในระยะไกลเสียงนกร้อง
และลมพัดผ่านต้นไม้ในป่าเขียวชอุ่มเซเรน่าจุดไฟเล็กๆใต้หม้อเหล็กขนาดเล็กขณะที่เอริสยังคงนั่งเงียบอยู่บนก้อนหินห่างจากแคมป์ไฟออกไปเล็กน้อยใบหน้าของเธอยังคงเคร่งเครียดและสายตาสำรวจรอบๆอย่างระแวดระวังเธอจะมองไปมาทำไมกันนักคิดว่าฉันจะจับเธอขายหรือไงเซเรนาพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเหน็บแนมขณะที่เธอพลิกชิ้นขนมปังที่ย่างอยู่บนตะแกรงไม้เอริสหันมามองด้วยแววตาเย็นชาคนอย่างเธอไม่ใช่คนที่ฉันควรไว้ใจง่ายๆเซเรนาหัวเราะเสียงเบาโอ้จริงเหรอฉันนี่แหละที่เสี่ยงชีวิตช่วยเธอจากพวกทหารและตอนนี้เธอก็มานั่งสบายๆที่นี่ได้เพราะฉันแต่ช่างเธออยากระแวงก็ตามสบายเอริสเงียบไปดวงตาของเธอมองไปที่เปลวไฟที่ลุกไว้อย่างสับสนใคร่ครวญถึงสถานการณ์ของตนเองเธอไม่มีอะไรเหลือไม่มีบ้านไม่มีครอบครัวและไม่มีทรัพย์สินการหลบหนีเมื่อคืนยังหลอกหลอนเธออยู่ทหารที่ตามล่าเธอและความตายที่เกือบเอื้อมถึงตัวเซเรนาเห็นความเงียบของเอริสก็ถอนหายใจฟังนะฉันไม่รู้ว่าเธอผ่านอะไรมาบ้างและพูดตรงๆฉันก็ไม่ได้อยากรู้เรื่องขุนนางหรือตระกูลของเธอมากนักแต่ถ้าเราจะเดินทางไปด้วยกันฉันว่าควรทำให้ชีวิตง่ายขึ้นด้วยการช่วยกันไม่ใช่สร้างเรื่องยุ่งยากทำไมเธอถึงช่วยฉันเอริสถามขึ้นในที่สุดเสียงของเธอเบาแต่หนักแน่นเซเรนายักไหล่บางทีฉันอาจแค่ใจดีหรือบางทีฉันอาจเห็นศักยภาพในตัวเธอที่สามารถช่วยฉันได้ในอนาคตใครจะรู้ล่ะศักยภาพในตัวฉันเอริสเลิกคิ้วสูงก่อนจะหัวเราะเบาๆอย่างเย้ยหยันฉันไม่มีอะไรเหลือแล้วไม่มีทรัพย์สมบัติไม่มีสถานะเธอจะเห็นอะไรในตัวฉันเซเรนามองตรงไปที่เอริสดวงตาของเธอเป็นประกายสิ่งที่เธอมีคือความสามารถในการเอาชีวิตรอดเธอรอดจากการตามล่าของทหารเมื่อคืนเธออาจยังไม่รู้ตัวแต่เธอมีไหวพริบและบางทีเธออาจมีความฝันที่ยังไม่ถูกเผาทำลายไปทั้งหมดคำพูดของเซเรนาทำให้เอริสเงียบไปอีกครั้งหัวใจของเธอเต้นแรงเธอเคยมีความฝันที่จะสร้างโลกที่ดีขึ้นความฝันที่จะเป็นมากกว่าชื่อสกุลที่เธอเคยแบกรับไว้แต่ความฝันเหล่านั้นดูเหมือนจะเป็นเพียงเท่าฐานเมื่ออำนาจและทรัพย์สินถูกพรากไปหลังอาหารเช้าแบบง่ายๆทั้งสองเริ่มเดินทางต่อไปเซเรนาพกกระเป๋าใส่สินค้าของเธอขณะที่เอริสเดินตามเงียบๆระหว่างทางที่ปกคลุมด้วยต้นไม้ใหญ่และทางเดินครุขระเอริสสังเกตเห็นว่าเซเรนามักจะหยุดพูดคุยกับคนที่พบเจอระหว่างทางไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านที่เดินผ่านพ่อค้าเร่หรือแม้แต่นักเดินทางเธอรู้จักพวกเขาทั้งหมดเอริสถามด้วยความสงสัยไม่ใช่ทุกคนหรอกเซเรนาตอบพร้อมรอยยิ้มแต่เธอไม่มีทางรู้หรอกว่าคนไหนจะเป็นประโยชน์ในอนาคตการสร้างเครือข่ายสำคัญมากในโลกนี้จำไว้ว่าไม่มีใครประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวคนเดียวเอริสมองดูเซเรนาพูดคุยกับชายชราคนหนึ่งที่กำลังลากเกวียนไม้เก่าๆความอบอุ่นและความจริงใจในน้ำเสียงของเซเรนาทำให้เอริสรู้สึกประหลาดใจแม้จะเป็นคนธรรมดาที่ดูเหมือนไม่มีอะไรพิเศษแต่เซเรนามีบางอย่างที่เอริสขาดไปความมั่นใจในตัวเองและความสามารถในการสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่นเมื่อพวกเธอหยุดพักในช่วงบ่ายเซเรนาเริ่มเปิดกระเป๋าใบใหญ่ที่เต็มไปด้วยเครื่องประดับราคาถูกช่วยฉันหน่อยสิเธอพูดขณะยื่นสร้อยคอทำมือให้เอริสฉันไม่รู้วิธีขายของเอริสตอบพร้อมขมวดคิ้วมันไม่ยากหรอกเซเรนายิ้มเธอแค่ต้องเข้าใจว่าคนซื้อไม่ได้ซื้อแค่ของพวกเขาซื้อเรื่องราวถ้าฉันขายสร้อยเส้นนี้ให้บอกว่ามันเป็นของธรรมดาใครจะสนใจ
แต่ถ้าฉันบอกว่านี่เป็นสร้อยที่ทำจากหินแห่งโชคดีที่ได้มาจากหุบเขาอันไกลโพ้นคนก็อาจอยากได้ขึ้นมาเอริสมองเซเรนาอย่างทึ่งนั่นฟังดูเหมือนการโกหกเซเรนาหัวเราะมันคือการขายเธอไม่ต้องโกหกแต่ต้องทำให้สิ่งที่เธอขายมีคุณค่าในสายตาคนอื่นคำพูดของเซเรนาทำให้เอริสรู้สึกเหมือนเพิ่งค้นพบโลกอีกใบโลกที่แตกต่างจากชีวิตหรูหราที่เธอเคยรู้จักเธอเริ่มเห็นว่าแม้คนที่ไม่มีอะไรเลยอย่างเซเรนากลับสามารถเปลี่ยนสิ่งธรรมดาให้มีคุณค่าได้เพียงเพราะทัศนคติและความมุ่งมั่นตลาดในเมืองเล็กๆชื่อราวิลโลคึกคักในยามเช้าผู้คนเดินผ่านไปมาพร้อมตะกร้าและถุงผ้าในมือเสียงเจรจาต่อรองดังระงมทั้งหมดนี้คือโลกใหม่ที่เอริสไม่เคยสัมผัสแม้เธอเคยเห็นตลาดจากหน้าต่างรถม้าแต่การได้มายืนท่ามกลางเสียงกลิ่นและความวุ่นวายของที่นี่ช่างแตกต่างราวฟ้ากับเหวเซเรนายืนอยู่หลังแผงเล็กๆที่เธอเพิ่งตั้งเสร็จภายในแผงมีเพียงสร้อยหินหวีไม้และเครื่องประดับทำมือวางเรียงอย่างเรียบง่ายวันนี้เราจะสอนเธอเรื่องพื้นฐานการค้าขายเธอกล่าวพร้อมยิ้มกว้างฉันไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเรียนเรื่องพวกนี้เอริสกล่าวขณะกอดอกฉันไม่ใช่พ่อค้าและไม่คิดว่าฉันจะเป็นได้เซเรนาหัวเราะเธอจะไม่มีวันรอดในโลกนี้ได้ถ้าไม่เข้าใจเรื่องการแลกเปลี่ยนทุกคนมีบางอย่างที่พวกเขาต้องการและทุกคนมีบางอย่างที่พวกเขายินดีจะแลกเธอแค่ต้องหาว่ามันคืออะไรเซเรนาเริ่มด้วยการหยิบหวีไม้ที่ดูเรียบง่ายขึ้นมาสมมุติว่าฉันต้องขายหวีนี้เธอคิดว่าฉันควรพูดอะไรกับคนที่เดินผ่านมาเอริสมองหวีอย่างครุ่นคิดก็บอกว่ามันเป็นหวีไม้ใช้สางผมได้ดีเซเรนาสายหน้าแค่นั้นมันยังไม่พอมันธรรมดาเกินไปใครจะสนใจเธอต้องเข้าใจความต้องการของคนตรงหน้าเช่นถ้าฉันเห็นแม่บ้านที่ดูเหนื่อยล้าจากการทำงานบ้านทั้งวันฉันอาจบอกว่าหวีนี้ทำจากไม้เนื้อดีที่ช่วยลดไฟฟ้าสถิตทำให้หวีผมง่ายขึ้นในวันที่ยุ่งยากฉันไม่ได้ขายหวีฉันขายความสะดวกสบายให้กับชีวิตของเธอเอริสพยักหน้าเล็กน้อยนั่นฟังดูมีเหตุผลขึ้นมาแล้วดีมากเซเรนายิ้มต่อไปมาลองกับลูกค้าจริงๆหญิงชราผู้หนึ่งเดินผ่านมาที่แผงของเซเรนาเธอดูลังเลเล็กน้อยแต่ก็หยุดมองสร้อยหินสีอ่อนที่วางอยู่เซเรนาแกล้งดันเอริสให้เข้าไปลองดูสิเซเรนากระซิบเอริสสูดลมหายใจลึกเธอไม่เคยพูดคุยกับคนในลักษณะนี้มาก่อนเธอเดินเข้าไปใกล้หญิงชราแล้วเอ่ยขึ้นสวัสดีค่ะท่านสนใจสร้อยหินนี้หรือเปล่าหญิงชราหันมามองฉันแค่ดูเฉยๆเอริสรู้สึกเหมือนโดนปฏิเสธเธอกำลังจะถอยหลังแต่เซเรนาขยับมาข้างๆแล้วพูดเสริมหินนี้ทำจากคริสตัลธรรมชาติที่ช่วยบรรเทาความเครียดใส่แล้วรู้สึกสงบในใจเหมาะกับคนที่ต้องการพักผ่อนจากเรื่องวุ่นวายหญิงชราหยุดคิดก่อนจะยิ้มบางๆอย่างนั้นเหรอถ้าใส่แล้วช่วยให้ใจสงบฉันอาจจะลองดูหลังจากหญิงชราซื้อสร้อยหินเอริสมองเซเรนาด้วยความทึ่งเธอทำได้อย่างไรทำให้สิ่งธรรมดาดูมีความสำคัญขึ้นมาได้เซเรนาหัวเราะมันคือการเข้าใจคนที่อยู่ตรงหน้าและมอบสิ่งที่เขาต้องการแม้ว่าบางครั้งเขาอาจไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองต้องการมันเธอไม่ต้องโกหกแต่ต้องหาวิธีทำให้สิ่งที่เธอมีดูมีคุณค่าในสายตาของพวกเขาเอริสเริ่มเข้าใจสิ่งที่เซเรนาพูดมันไม่ใช่แค่การขายสินค้าแต่มันคือการเข้าใจคนและใช้ทรัพยากรที่มีให้เกิดประโยชน์สูงสุดเมื่อถึงช่วงบ่ายมีชายหนุ่มคนหนึ่งเดินผ่านมาเซเรนาสังเกตเห็นว่า
เขาถือกระเป๋าที่ขาดและดูเหนื่อยล้าจากการเดินทางเธอพยักหน้าให้เอริสลองอีกครั้งคราวนี้เอริสเข้าใจเธอหยิบกระเป๋าผ้าสารขึ้นมาและเดินไปพูดกับเขาท่านดูเหมือนนักเดินทางกระเป๋าผ้าสารใบนี้ทำจากวัสดุที่แข็งแรงและน้ำหนักเบาเหมาะกับการเดินทางระยะไกลท่านสนใจหรือไม่ชายหนุ่มมองกระเป๋าแล้วพยักหน้านั่นฟังดูดีเลยฉันกำลังมองหากระเป๋าใหม่อยู่พอดีเมื่อขายได้เอริสรู้สึกเหมือนได้ค้นพบสิ่งใหม่ในตัวเองเธอยิ้มบางๆและมองไปที่เซเรนาที่กำลังยืนยิ้มให้ฉันทำได้เอริสกล่าวอย่างไม่อยากเชื่อเซเรนาตบบ่าเธอเบาๆแน่นอนว่าเธอทำได้การขายไม่ใช่แค่เรื่องสินค้าแต่มันคือการสร้างความเชื่อมโยงเธอเริ่มต้นได้ดีแล้วแสงตะวันยามเช้าทาบทอไปทั่วเมืองออวิเนียเมืองอุตสาหกรรมที่มีชีวิตชีวาถนนปูหินทอดยาวไปยังโรงงานที่มีกลิ่นควันลอยอวนอาคารสูงตระหง่านเรียงรายด้วยโครงเหล็กที่ส่องประกายเมื่อกระทบแสงแดดกลิ่นของโลหะและเสียงตีเหล็กดังก้องเป็นจังหวะที่นี่คือศูนย์กลางแห่งโอกาสของผู้ที่พร้อมจะสร้างฝันให้เป็นจริงเซเรนาและเอริสยืนอยู่บนทางเดินริมถนนมองผู้คนที่เดินผ่านไปมาในชุดทำงานที่เต็มไปด้วยฝุ่นและคราบน้ำมันเซเรนาหันไปมองเอริสพร้อมรอยยิ้มยินดีต้อนรับสู่เมืองแห่งโอกาสเอริสเรามาเริ่มสร้างชีวิตใหม่กันเถอะดูเหมือนที่นี่จะไม่เหมาะกับขุนนางตกยากอย่างฉันเลยเอริสกล่าวด้วยน้ำเสียงประชดเล็กน้อยแต่ในแววตามีประกายของความตื่นเต้นซ่อนอยู่เซเรนาโครงศีรษะที่นี่ไม่สนว่าเธอจะเคยเป็นใครสนแค่ว่าเธอทำอะไรได้ต่างหากล่ะหลังจากเดินสำรวจตลาดในย่านชุมชนเซเรนาก็พบทำเลที่เหมาะสมสำหรับตั้งร้านเป็นซอกเล็กๆริมถนนที่เต็มไปด้วยผู้คนที่เดินผ่านไปมาเธอกางผ้าผืนหนึ่งบนพื้นและเริ่มจัดวางสินค้าของเธอหวีไม้สร้อยหินและของเล็กๆน้อยๆที่ทำมือด้วยความประณีตเอริสมองดูด้วยความสงสัยนี่เหรอร้านของเธอมันแค่ผ้าผืนเดียวบนถนนทุกสิ่งต้องเริ่มจากเล็กๆเซเรนาตอบพร้อมรอยยิ้มสิ่งสำคัญไม่ใช่ว่ามันเริ่มต้นยังไงแต่เราจะทำให้มันใหญ่ขึ้นได้ยังไงต่างหากเอริสพยักหน้าแม้จะยังไม่เข้าใจเต็มที่แต่เธออดประทับใจในความมั่นใจของเซเรนาไม่ได้ในตอนแรกเซเรนาเป็นคนดึงดูดลูกค้าเหมือนเช่นเคยเธอใช้ความสามารถในการเล่าเรื่องให้สินค้าดูมีเสน่ห์ขณะที่เอริสยืนเงียบอยู่ด้านหลังแต่ไม่นานหลังจากที่ได้สังเกตดูเธอก็เริ่มเห็นโอกาสใหม่มีชายหนุ่มคนหนึ่งเดินผ่านมาเขาแต่งตัวหรูหราและดูเหมือนนักธุรกิจมากกว่าคนธรรมดาเอริสรู้ทันทีว่าเขาไม่ได้มองหาสินค้าราคาถูกเธอก้าวเข้าไปพูดกับเขาอย่างมั่นใจท่านดูเหมือนคนที่ต้องการอะไรที่โดดเด่นสร้อยหินชิ้นนี้ทำจากหินลาพิดลาซูลีที่ช่วยเสริมสร้างความมั่นคงทางจิตใจเหมาะสำหรับผู้นำเช่นท่านชายหนุ่มชะงักไปเล็กน้อยและมองเอริสด้วยความสนใจเธอรู้ได้ยังไงว่าฉันเป็นนักธุรกิจฉันสังเกตจากรองเท้าหนังขัดมันและท่าทางของท่านเอริสตอบด้วยรอยยิ้มบางๆสร้อยนี้จะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้ท่านในทุกการเจรจาชายหนุ่มหัวเราะเบาๆก่อนจะควักเหรียญเงินออกมาฉันไม่ได้ต้องการสร้อยหินแต่เธอทำให้มันดูน่าสนใจจนฉันอยากลองใช้เมื่อชายหนุ่มจากไปเซเรนามองเอริสด้วยความทึ่งเธอทำแบบนั้นได้ยังไงฉันแค่สังเกตเขาและพูดในสิ่งที่เขาอยากได้ยินเอริสกล่าวพร้อมยักไหล่แต่ลึกๆในใจเธอรู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่เคยรู้มาก่อนความสามารถในการโน้มน้าวใจและการอ่านคนเซเรนาหัวเราะฉันคิดว่าเธอจะมีพรสวรรค์ด้านนี้เธอไม่ต้องพูดเยอะแต่ทุกคำที่เธอพูดทำให้คนสนใจฉันว่าฉันอาจต้องจ้างเธอเป็นหุ้นส่วนแทนแล้วล่ะ
เอริสยิ้มเล็กน้อยอย่าเพิ่งรีบยกย่องฉันแค่เดาไม่ใช่การเดาแต่เป็นการเข้าใจเซเรนาพูดอย่างจริงจังความสามารถแบบนี้จะพาเธอไปได้ไกลเธอแค่ต้องเรียนรู้ที่จะใช้มันให้ถูกทางในวันแรกของการเปิดร้านเล็กๆพวกเธอขายสินค้าได้มากกว่าที่เซเรนาคาดไว้เอริสเริ่มเข้าใจว่าการค้าขายไม่ใช่แค่เรื่องของสินค้าแต่มันคือเรื่องของการเข้าใจคนและการสร้างมูลค่าในสิ่งที่ดูธรรมดาเมื่อแสงอาทิตย์ลับขอบฟ้าทั้งสองเก็บของและนั่งพักใต้ต้นไม้ริมถนนเอริสมองตลาดที่ค่อยๆเงียบลงและพูดขึ้นบางทีที่นี่อาจไม่ใช่ที่เลวร้ายที่สุดสำหรับการเริ่มต้นใหม่เซเรนาหัวเราะที่นี่ไม่ใช่แค่ที่เริ่มต้นแต่มันคือที่เราจะสร้างสิ่งยิ่งใหญ่เธอพร้อมหรือยังเอริสหันมามองด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความหวังพร้อมแล้วตลาดกลางเมืองออวิเนียในยามบ่ายคลาคล่ำไปด้วยผู้คนทั้งพ่อค้าเร่ลูกจ้างโรงงานและแม่บ้านที่มาซื้อหาเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันร้านค้าเล็กๆของเซเรนาและเอริสที่ริมถนนเริ่มกลายเป็นที่รู้จักผู้คนแวะมาซื้อสินค้าเล็กๆน้อยๆด้วยความสนใจในเรื่องราวที่เซเรนาเล่าและคำแนะนำที่เอริสให้แต่ไม่ใช่ทุกคนที่พอใจกับความสำเร็จนี้ในเย็นวันหนึ่งหลังจากเก็บร้านเรียบร้อยเซเรนาและเอริสนั่งนับเงินในตรอกเล็กๆห่างจากตลาดเสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นเซเรนาหันไปมองพบชายคนหนึ่งในชุดหรูหราใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเหี้ยมเกรียมตามหลังด้วยลูกน้อง2 คนที่ดูน่ากลัวเธอคือเซเรนาใช่ไหมชายคนนั้นเอ่ยน้ำเสียงของเขาหนักแน่นจนทำให้อากาศรอบตัวดูหนาวเย็นใช่แล้วคุณเป็นใครเซเรนาตอบกลับอย่างไม่แสดงความหวั่นไหวฉันคือเบลาทอร์เจ้าของตลาดส่วนนี้ฉันมาที่นี่เพื่อเตือนเธอว่าตลาดนี้มีระบบของมันพ่อค้าเร่เล็กๆอย่างเธอไม่มีสิทธิ์ที่จะตั้งตัวแข่งกับคนที่เป็นเจ้าของพื้นที่เขากล่าวพร้อมรอยยิ้มเย้ยหยันเอริสขยับตัวเล็กน้อยเตรียมพร้อมเผชิญหน้าแต่เซเรนายกมือขึ้นเป็นสัญญาณให้เงียบเธอจ้องมองชายตรงหน้าด้วยสายตาที่แน่วแน่ฉันไม่คิดว่าการขายของเล็กๆน้อยๆของฉันจะกระทบธุรกิจใหญ่ของคุณได้เบลาทอร์หัวเราะในลำคอมันกระทบเมื่อมันดึงลูกค้าของฉันไปหากเธอไม่หยุดฉันจะทำให้เธอหยุดเองเขาหมุนตัวกลับไปพร้อมลูกน้องทิ้งความเงียบงันไว้เบื้องหลังเอริสหันไปหาเซเรนาเขาหมายความว่ายังไงเซเรนาถอนหายใจมันหมายความว่าเรากำลังอยู่ในเกมที่ใหญ่กว่าที่ฉันคิดไว้เช้าวันต่อมาเมื่อเซเรนาและเอริสไปถึงที่ตั้งร้านพวกเธอพบว่าพื้นที่ที่เคยใช้ตั้งแผงเต็มไปด้วยเศษไม้และกองขยะที่ถูกทิ้งไว้จงใจมีป้ายเตือนว่าพื้นที่นี้สงวนไว้สำหรับพ่อค้าที่ได้รับอนุญาตเท่านั้นนี่มันมากไปแล้วเอริสกล่าวด้วยความโกรธมันเป็นแค่การข่มขู่เซเรนากล่าวพลางมองไปรอบๆแต่เราต้องหาวิธีรับมือกับเรื่องนี้เซเรนาและเอริสย้ายแผงของพวกเธอไปตั้งในซอกเล็กๆที่ผู้คนไม่ค่อยเดินผ่านแทนที่จะรอให้ลูกค้ามาหาพวกเธอเริ่มเดินเข้าไปหาลูกค้าเอริสใช้การเจรจาที่เธอค้นพบใหม่เข้าพูดคุยกับผู้คนทีละคนพวกเรามีสินค้าเล็กๆที่อาจช่วยเพิ่มความสุขเล็กๆในชีวิตของท่านได้เอริสบอกแม่บ้านคนหนึ่งที่ดูเหนื่อยล้าจากการช้อปปิ้งสร้อยเส้นนี้เป็นของขวัญที่เหมาะสำหรับตัวเองหรือสำหรับคนที่ท่านรักเซเรนาในขณะเดียวกันเดินเข้าสู่โรงงานและเสนอหวีไม้ให้กับคนงานหวีนี้ช่วยลดไฟฟ้าสถิตและทำให้จัดการผมที่พันกันง่ายขึ้นหลังวันทำงานหนักลองดูสิพวกเธอไม่เพียงขายสินค้าได้แต่ยังสร้างชื่อเสียงใหม่ในหมู่คนงานและแม่บ้านในเมือง
แต่เบลาทอร์ไม่ยอมง่ายๆคืนนั้นลูกน้องของเขาเผาสินค้าของเซเรนาบางส่วนในขณะที่พวกเธอกำลังหลับทำให้พวกเธอสูญเสียเงินทุนไปครึ่งหนึ่งเราจะสู้ยังไงเอริสถามอย่างสิ้นหวังเซเรนาจับมือเธอเราจะไม่ถอยเราอาจเสียสินค้าแต่เขาไม่สามารถเอาความมุ่งมั่นของเราไปได้เซเรนาและเอริสตัดสินใจหาพันธมิตรพวกเธอไปพูดคุยกับพ่อค้าเร่รายย่อยคนอื่นๆที่เคยถูกเบลาทอร์ดขี่พวกเขารวมตัวกันเพื่อสร้างตลาดเสรีพื้นที่ใหม่ที่ทุกคนสามารถขายของได้โดยไม่ต้องถูกกดขี่พวกเขาต้องการความเป็นธรรมและเราจะสร้างมันขึ้นมาเซเรนากล่าวต่อหน้ากลุ่มพ่อค้าตลาดเสรีกลายเป็นที่นิยมอย่างรวดเร็วผู้คนในเมืองออวิเนียที่เบื่อหน่ายกับระบบที่ไม่เป็นธรรมเริ่มแห่กันมาที่นี่เบลาทอร์โกรธจัดแต่ไม่สามารถทำลายเครือข่ายที่เซเรนาและเอริสสร้างขึ้นได้เอริสมองตลาดใหม่ที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาและพูดกับเซเรนาเธอทำให้ฉันเห็นว่าเราสามารถสร้างสิ่งยิ่งใหญ่จากจุดเล็กๆได้เซเรนายิ้มนี่แค่เริ่มต้นเราจะไม่หยุดที่นี่ตลาดเสรีที่เซเรนาและเอริสร่วมก่อตั้งเริ่มคึกคักขึ้นเรื่อยๆแผงเล็กๆที่เคยโดดเดี่ยวในมุมอับของเมืองออวิเนียกลายเป็นจุดศูนย์กลางของผู้ค้ารายย่อยผู้คนหลั่งไหลมาที่นี่เพื่อซื้อสินค้าและพูดคุยกับพ่อค้าที่มีรอยยิ้มจริงใจสินค้าแต่ละชิ้นมาพร้อมกับเรื่องราวที่น่าสนใจและพ่อค้าทุกคนต่างรู้สึกว่าที่นี่คือบ้านหลังใหม่เซเรนาตัดสินใจใช้ทักษะที่เธอสะสมมานานเพื่อสร้างเครือข่ายผู้ค้าที่แข็งแกร่งเธอเดินไปยังแผงขายของต่างๆเพื่อพูดคุยกับพ่อค้าแต่ละคนคุณขายได้ดีไหมวันนี้เธอถามชายชราคนหนึ่งที่ขายผลไม้อยู่ไม่ไกลชายชราหัวเราะเบาๆก็ดีกว่าเดิมมากขอบใจเธอที่ช่วยก่อตั้งตลาดนี้ขึ้นมาถ้าไม่ใช่เพราะเธอฉันคงต้องเลิกค้าขายไปนานแล้วเซเรนายิ้มแต่คุณก็ช่วยตลาดนี้ได้มากเหมือนกันผลไม้ของคุณเป็นสิ่งที่ดึงดูดลูกค้าคนแรกๆอย่าลืมว่าเราต้องพึ่งพากันการสนทนาธรรมดาเช่นนี้กลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์พ่อค้าแม่ค้าทุกคนเริ่มรู้สึกว่าเซเรนาไม่ได้เป็นแค่หัวเรี่ยวหัวแรงของตลาดแต่เป็นเพื่อนที่พวกเขาไว้วางใจในอีกมุมหนึ่งของตลาดเอริสเธอสังเกตเห็นหญิงสาวคนหนึ่งที่ดูลังเลอยู่หน้าแผงขายเครื่องประดับคุณกำลังมองหาอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าเอริสถามด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลฉันแค่ไม่แน่ใจว่าจะเริ่มต้นขายอะไรดีหญิงสาวตอบฉันมีสินค้ามาบ้างแต่ไม่รู้ว่าคนจะสนใจหรือเปล่าเอริสพยักหน้าตลาดนี้เปิดโอกาสให้ทุกคนลองเริ่มต้นฉันแนะนำว่าให้เริ่มจากสิ่งที่คุณรักและรู้จักดีที่สุดคุณจะพูดถึงมันได้อย่างมั่นใจและนั่นจะดึงดูดลูกค้าให้มาหาคุณหญิงสาวยิ้มบางๆขอบคุณฉันจะลองดูหลังจากวันทำงานที่ยาวนานเซเรนาและเอริสนั่งพักในมุมเงียบของตลาดเซเรนาถือถุงเงินที่เต็มไปด้วยเหรียญเงินและทองแดงแต่แทนที่จะยิ้มอย่างภูมิใจเธอกลับพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงครุ่นคิดเงินนี้สำคัญก็จริงแต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือคนเอริสถามขณะจิบชาอุ่นๆใช่เซเรนาตอบพวกพ่อค้าเหล่านั้นพวกเขาไม่ใช่แค่ผู้ร่วมงานพวกเขาคือพันธมิตรคือเพื่อนการที่เรามีคนที่เชื่อใจเราและเราสามารถพึ่งพากันได้นั่นคือทรัพย์สินที่มีค่ามากกว่าเงินทองเอริสพยักหน้าอย่างเห็นด้วยมันเหมือนกับว่าเรากำลังสร้างบางอย่างที่ใหญ่กว่าตัวเราเองใช่และนั่นคือก้าวแรกของความสำเร็จเซเรนายิ้มเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์เซเรนา
เสนอจัดการประชุมเล็กๆระหว่างพ่อค้าในตลาดทุกคนมารวมตัวกันใต้ต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ใกล้ตลาดเธอพูดต่อหน้ากลุ่มผู้ค้าที่ตั้งใจฟังพวกเราอยู่ที่นี่เพราะเราอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นเซเรนากล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นและทางเดียวที่จะทำให้ตลาดนี้เติบโตคือเราต้องช่วยเหลือกันพึ่งพากันไม่ใช่แค่ในวันนี้แต่ในทุกๆวันพ่อค้าแม่ค้าต่างปรบมืออย่างกระตือรือร้นขณะที่เอริสมองเซเรนาด้วยความชื่นชมเธอมีพรสวรรค์ในการทำให้ผู้คนเชื่อมั่นเอริสกล่าวหลังจบการประชุมฉันแค่พูดในสิ่งที่พวกเขาต้องการได้ยินเซเรนาตอบยิ้มไม่ใช่แค่พูดแต่เธอทำให้มันเป็นจริงเอริสพูดพร้อมรอยยิ้มบางๆตลาดเสรีของพวกเธอกลายเป็นที่รู้จักมากขึ้นเครือข่ายพ่อค้าขยายตัวผู้คนจากเมืองใกล้เคียงเริ่มหลั่งไหลมาที่นี่เพื่อหาสินค้าที่มีเอกลักษณ์และราคาที่สมเหตุสมผลนี่แค่จุดเริ่มต้นเซเรนากล่าวในเช้าวันหนึ่งขณะมองผู้คนที่แห่กันมาที่ตลาดเรายังมีอะไรให้ทำอีกมากแต่เราได้พิสูจน์แล้วว่าเราทำได้เอริสกล่าวพร้อมรอยยิ้มตลาดเสรีในเมืองอวิเนียที่เคยคึกคักเริ่มเงียบเหงาลงผิดปกติเซเรนาเดินไปตามแผงขายของพร้อมกับใบหน้าที่เต็มไปด้วยความกังวลลูกค้าบางตาสินค้าบางส่วนขายไม่ออกและเหล่าพ่อค้าก็เริ่มกระซิบถึงปัญหาที่พวกเขาไม่กล้าบอกออกมาเซเรนารู้ดีว่าต้องมีอะไรบางอย่างผิดพลาดแต่เธอยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรทุกอย่างเริ่มต้นเมื่อเซเรนาตัดสินใจนำเงินก้อนใหญ่ไปลงทุนในสินค้าชุดใหม่ผ้าพันคอลายหรูที่เธอคิดว่าจะได้รับความนิยมในช่วงฤดูหนาวแต่ฤดูหนาวปีนี้กลับมาเร็วเกินคาดและผ้าพันคอของเธอที่นำเข้ามาก็กลายเป็นสินค้าที่ไม่มีใครต้องการเพราะคนส่วนใหญ่เลือกใช้สินค้าท้องถิ่นที่ราคาถูกกว่านี่คือสินค้าที่เธอหวังว่าจะเป็นตัวดึงดูดลูกค้าใหม่เอริสถามขณะมองกองผ้าพันคอที่ยังไม่ได้ขายสักชิ้นฉันคิดว่ามันจะเวิร์กเซเรนาพูดพร้อมถอนหายใจมันดูดีและมันมีเอกลักษณ์แต่มันกลับไม่ได้ผลความล้มเหลวครั้งนี้ไม่ได้หยุดแค่ที่ตัวเซเรนาความผิดพลาดของเธอส่งผลกระทบต่อพ่อค้ารายอื่นในตลาดที่ลงทุนตามเธอด้วยความไว้วางใจหลายคนเริ่มบ่นบางคนถึงกับพูดว่าตลาดนี้อาจถึงจุดจบแล้วในคืนที่ตลาดเงียบเหงาเซเรนานั่งอยู่ในมุมหนึ่งของโกดังเก็บสินค้าเธอถือผ้าพันคอในมือแต่สายตาของเธอกลับเลื่อนลอยฉันทำพลาดเธอกล่าวเสียงเบาฉันทำให้ทุกคนเดือดร้อนเธอทำพลาดจริงเอริสตอบขณะนั่งลงข้างๆแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเธอจะหยุดอยู่ตรงนี้ฉันสูญเสียความไว้วางใจของพวกเขาเซเรนากล่าวพร้อมเสียงสั่นฉันไม่รู้ว่าฉันจะแก้ไขมันได้ยังไงความไว้วางใจที่แท้จริงไม่ได้มาจากความสำเร็จแต่มาจากการที่เรากล้าเผชิญหน้ากับความล้มเหลวและแสดงให้เห็นว่าเราพร้อมจะแก้ไขเอริสกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจังความล้มเหลวเป็นครูที่ดีที่สุดเช้าวันต่อมาเอริสเสนอแนวคิดให้เซเรนาเราอาจไม่สามารถขายผ้าพันคอทั้งหมดได้ในตอนนี้แต่เราอาจหาวิธีใหม่เพื่อเปลี่ยนมันให้เป็นสิ่งที่คนต้องการหมายความว่ายังไงเซเรนาถามเราสามารถแปรรูปมันได้เอริสตอบลองแบ่งผ้าพันคอเหล่านี้ออกเป็นชิ้นเล็กๆและทำเป็นกระเป๋าใส่เหรียญหรือใช้เป็นผ้าปูโต๊ะเล็กๆที่แม่บ้านจะสนใจเธอจะสร้างความต้องการใหม่จากสิ่งที่ไม่มีใครต้องการเซเรนาและเอริสใช้เวลาทั้งวันในการแปลงโฉมผ้าพันคอที่ขายไม่ออกให้กลายเป็นสินค้าชิ้นใหม่ทั้งคู่ทำงานอย่างหนักและเริ่มวางขายสินค้าชุดใหม่ในราคาที่เข้าถึงได้มากขึ้นวันแรกที่พวกเธอนำสินค้าใหม่ออกขายความสงสัย
เต็มไปทั่วตลาดผู้คนเดินมาดูสินค้าที่ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวข้องกับผ้าพันคอเลยเอริสใช้ทักษะในการเจรจาของเธอในการโน้มน้าวใจลูกค้ากระเป๋าใบนี้ทำจากผ้าลายที่หาได้ยากและทนทานต่อการใช้งานเหมาะกับการพกเหรียญหรือของเล็กๆน้อยๆมันเหมาะกับการใช้งานจริงๆแม่บ้านคนหนึ่งกล่าวขณะหยิบกระเป๋าใส่เหรียญขึ้นมาดูฉันจะเอา2 ใบภายในเวลาไม่นานสินค้าชุดใหม่ก็เริ่มขายออกผู้คนในตลาดเริ่มกลับมามีความหวังอีกครั้งและพ่อค้ารายอื่นก็ได้รับแรงบันดาลใจจากสิ่งที่เซเรนาทำหลายคนเริ่มคิดค้นวิธีใหม่ๆในการทำให้สินค้าของพวกเขาโดดเด่นฉันไม่อยากเชื่อว่าเราทำได้เซเรนากล่าวในคืนหนึ่งหลังจากนับเงินที่ได้จากการขายฉันนึกว่าเราจะจบลงที่นี่เราทำได้เพราะเราไม่ยอมแพ้เอริสกล่าวพร้อมรอยยิ้มและเธอได้แสดงให้ทุกคนเห็นว่าเธอกล้าที่จะเรียนรู้จากความล้มเหลวเมื่อเซเรนาและเอริสยืนอยู่หน้าตลาดที่กลับมาคึกคักเซเรนาหันไปหาเอริสฉันเรียนรู้แล้วว่าความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบแต่เป็นโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ใช่เอริสกล่าวและในทุกครั้งที่เราเริ่มต้นใหม่เราจะเก่งขึ้นแข็งแกร่งขึ้นและใกล้ความสำเร็จมากขึ้นแสงจันทร์ส่องผ่านกิ่งไม้ที่โยกไหวในสายลมอ่อนตลาดเสรีปิดตัวลงในยามค่ำคืนเหล่าพ่อค้าแม่ค้าเก็บข้าวของกลับบ้านกันหมดเหลือเพียงความเงียบสงบที่ปกคลุมทั่วบริเวณเซเรนาและเอริสยังคงอยู่ที่แผงเล็กๆของพวกเธอเก็บสินค้าชิ้นสุดท้ายและพูดคุยถึงแผนงานในวันพรุ่งนี้ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าเราผ่านเรื่องทั้งหมดนี้มาได้เซเรนากล่าวพร้อมถอนหายใจท่าทางของเธอผ่อนคลายขึ้นหลังจากหลายวันที่เต็มไปด้วยความกดดันฉันก็ไม่เชื่อเหมือนกันเอริสพูดพร้อมรอยยิ้มบางๆแต่ฉันรู้ว่ามันไม่ใช่เพราะโชคมันเป็นเพราะเธอเซเรนาหันมามองฉันไม่ได้ทำคนเดียวเธออยู่ที่นี่กับฉันทุกก้าวหลังจากเก็บของเสร็จทั้งสองเดินไปยังทุ่งหญ้าที่อยู่ใกล้ตลาดจุดที่เงียบสงบและเป็นที่โปรดของพวกเธอเมื่ออยากพักผ่อนจากความวุ่นวายเซเรนานั่งลงบนพื้นหญ้าขณะที่เอริสนั่งข้างๆความเงียบที่เกิดขึ้นระหว่างพวกเธอไม่ได้อึดอัดแต่เต็มไปด้วยความสบายใจฉันอยากพูดบางอย่างเซเรนาเริ่มด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลแต่แฝงด้วยความลังเลพูดสิเอริสตอบด้วยสายตาที่จับจ้องไปยังใบหน้าของเซเรนาแสงจันทร์ที่ตกกระทบทำให้ดวงตาของเซเรนาดูอ่อนโยนเป็นพิเศษเซเรนาหันมาสบตากับเอริสฉันไม่เคยพูดเรื่องนี้กับใครมาก่อนฉันคิดว่าฉันไม่จำเป็นต้องมีใครในชีวิตมากไปกว่าการทำงานและการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดแต่ตั้งแต่ที่ฉันพบเธอทุกอย่างเปลี่ยนไปยังไงเอริสถามน้ำเสียงของเธอเบาแต่เต็มไปด้วยความสนใจเซเรนายิ้มบางๆเธอทำให้ฉันเห็นศักยภาพในตัวฉันเองเธอไม่เคยปล่อยให้ฉันล้มเธออยู่ที่นี่เพื่อดึงฉันขึ้นมาทุกครั้งเธอทำให้ฉันอยากเป็นคนที่ดีกว่าเดิมไม่ใช่แค่เพื่อตัวเองแต่เพื่อเธอด้วยคำพูดของเซเรนาทำให้เอริสรู้สึกถึงบางสิ่งที่อบอุ่นและลึกซึ้งในใจเธอเอื้อมมือไปจับมือของเซเรนาที่วางอยู่บนพื้นหญ้านิ้วของพวกเธอสอบประสานกันอย่างเป็นธรรมชาติฉันเองก็รู้สึกเหมือนกันเอริสกล่าวฉันเคยคิดว่าชีวิตฉันพังทลายไปหมดแล้วฉันไม่มีอะไรเหลือและไม่มีใครที่ฉันจะไว้ใจได้อีกแต่เธอเปลี่ยนสิ่งนั้นเธอทำให้ฉันรู้ว่าฉันยังมีค่าและฉันยังสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เซเรนาขยับเข้าใกล้เอริสใบหน้าของพวกเธออยู่ห่างกันเพียงไม่กี่นิ้วเธอไม่เคยรู้เลยว่าตัวเธอเองมีพลังมากแค่ไหนเธอกล่าวเพราะมองลึกเข้าไปในดวงตาของเอริสเธอไม่ได้แค่ช่วยฉันแต่เธอทำให้ฉันกล้าที่จะฝันอีกครั้ง
เอริสไม่ตอบแต่เธอปล่อยให้การกระทำเป็นคำพูดเธอเอนตัวเข้าไปจนริมฝีปากของพวกเธอสัมผัสกันความอบอุ่นจากจูบแรกนั้นทำให้หัวใจทั้งสองดวงเต้นรัวเซเรน่าหลับตาลงและตอบรับจูบอย่างนุ่มนวลมันไม่ใช่เพียงจูบธรรมดาแต่มันเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ทั้งสองเก็บไว้ในใจมานานมือของเซเรน่าลูบไล้แก้มของเอริสขณะที่เอริสดึงตัวเซเรน่าเข้ามาใกล้กว่าเดิมลมหายใจของพวกเธอผสานกันในช่วงเวลาที่โลกภายนอกหยุดนิ่งราวกับว่ามีเพียงพวกเธอสองคนที่อยู่ในจักรวาลนี้ฉันไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงเซเรน่าพูดเบาๆหลังจากถอนจูบแต่ฉันรู้ว่าฉันอยากให้เธออยู่ที่นี่กับฉันไม่ว่าเราจะต้องเจอกับอะไรเอริสยิ้มและตอบกลับด้วยเสียงที่สั่นเล็กน้อยจากอารมณ์ฉันก็อยากอยู่กับเธอฉันไม่กลัวอะไรทั้งนั้นตราบใดที่เรามีกันและกันหลังจากค่ำคืนนั้นความสัมพันธ์ของพวกเธอไม่ได้เป็นเพียงมิตรภาพอีกต่อไปมันกลายเป็นแรงผลักดันที่ช่วยให้พวกเธอผ่านอุปสรรคและเติบโตไปพร้อมกันเซเรน่าและเอริสเริ่มมองเห็นศักยภาพในกันและกันและสนับสนุนกันอย่างเต็มที่พวกเธอไม่ได้เพียงช่วยกันสร้างตลาดเสรีแต่ยังสร้างชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยความรักและความหวังอากาศในเมืองอวิเนียเย็นเยือกกว่าที่เคยทั้งจากลมหนาวที่พัดผ่านและบรรยากาศที่หนักอึ้งเศรษฐกิจในเมืองกำลังเข้าสู่วิกฤตราคาสินค้าพุ่งสูงอย่างไร้เหตุผลคนงานในโรงงานถูกลดค่าจ้างและผู้คนเริ่มประหยัดจนกระทั่งตลาดที่เคยคึกคักเงียบเหงาลงอย่างน่ากลัวตลาดเสรีที่เซเรน่าและเอริสสร้างขึ้นก็ไม่พ้นจากผลกระทบพ่อค้าหลายคนเริ่มย้ายออกลูกค้าหายไปกว่าครึ่งรายได้ที่เคยมั่นคงลดหวบจนทำให้หลายคนหวั่นใจเราเหลือเวลาอีกไม่นานก่อนที่ตลาดนี้จะล่มสลายเซเรน่ากล่าวด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียดในคืนหนึ่งขณะที่เธอและเอริสนั่งประชุมกับพ่อค้ากลุ่มเล็กๆพวกเราลงทุนสินค้าชุดใหญ่แต่ขายไม่ออกเลยพ่อค้ารายหนึ่งพูดขึ้นถ้าสถานการณ์ยังเป็นแบบนี้ฉันคงต้องปิดแผงแล้วหางานอื่นทำเอริสนิ่งฟังทุกคำพูดสีหน้าของเธอเรียบเฉยแต่ในดวงตากำลังประมวลผลอย่างรวดเร็วปัญหานี้ใหญ่เกินกว่าใครคนใดคนหนึ่งจะแก้ได้เอริสกล่าวในที่สุดน้ำเสียงของเธอหนักแน่นและมั่นใจแต่ถ้าเราทำงานร่วมกันเราอาจเปลี่ยนสถานการณ์ได้เอริสเริ่มต้นด้วยการรวบรวมข้อมูลเธอเดินทางไปยังโรงงานใหญ่ในเมืองพูดคุยกับคนงานและผู้จัดการทำไมพวกคุณถึงลดการสั่งซื้อสินค้าจากตลาดเธอถามผู้จัดการโรงงานเหล็กแห่งหนึ่งมันไม่ใช่เพราะเราอยากทำชายวัยกลางคนตอบด้วยน้ำเสียงเหนื่อยอ่อนแต่เราไม่สามารถจ่ายเงินให้กับสินค้าหรูหราที่ไม่จำเป็นในตอนนี้โรงงานเองก็ต้องลดต้นทุนเอริสพยักหน้าถ้าเช่นนั้นถ้าเราสามารถนำเสนอสินค้าที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้กับงานในโรงงานล่ะคุณจะสนใจไหมชายคนนั้นเลิกคิ้วมันอาจได้ผลแต่สินค้าพวกนั้นต้องเป็นอะไรที่คนงานจำเป็นต้องใช้จริงๆเมื่อได้ข้อมูลเอริสกลับมาหารือกับเซเรน่าและพ่อค้าในตลาดเธอเสนอแนวคิดใหม่เปลี่ยนแนวสินค้าจากเครื่องประดับและของฟุ่มเฟือยไปเป็นสิ่งของที่จำเป็นสำหรับคนงานในเมืองเช่นอุปกรณ์ที่ช่วยในงานโรงงานชุดป้องกันฝุ่นและสินค้าอื่นๆที่ตอบสนองความต้องการในช่วงวิกฤตพวกเราต้องเปลี่ยนวิธีคิดเอริสกล่าวในที่ประชุมตลาดไม่ได้เกี่ยวกับการขายสิ่งที่เรามีแต่เกี่ยวกับการตอบสนองความต้องการของคนที่อยู่ตรงหน้าเซเรน่ามองเอริสด้วยความชื่นชมเธอพูดถูกการเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ถ้าเราจะอยู่รอดเราต้องกล้าลองเส้นทางใหม่เอริสและเซเรน่าเริ่มต้นสร้างพันธมิตรใหม่พวกเธอเจรจากับเจ้าของโรงงานเหล็ก
เพื่อจัดหาสินค้าที่ตอบโจทย์คนงานเช่นหวีไม้ป้องกันไฟฟ้าสถิตสำหรับคนงานที่ต้องทำงานในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยฝุ่นเหล็กรวมถึงผ้าพันแผลและยาสามัญสำหรับช่วยดูแลสุขภาพเบื้องต้นนอกจากนั้นพวกเธอยังติดต่อกับร้านค้าในเมืองอื่นเพื่อขอแลกเปลี่ยนสินค้าที่ไม่มีความต้องการในพื้นที่หนึ่งแต่เป็นที่ต้องการในพื้นที่อื่นวิธีนี้ช่วยลดต้นทุนและเปิดตลาดใหม่ให้กับพ่อค้าหลายคนในคืนหนึ่งหลังจากการเจรจาที่สำเร็จไปได้ด้วยดีเซเรนาและเอริสนั่งพักในร้านเล็กๆแห่งหนึ่งเอริสมองไปที่แก้วชาในมือและพูดขึ้นเธอเคยคิดไหมว่าเราจะมาถึงจุดนี้ได้จุดไหนเซเรนาถามพร้อมรอยยิ้มจุดที่เราต้องแบกภาระไม่ใช่แค่ของเราเองแต่ของคนทั้งตลาดเอริสตอบน้ำเสียงของเธอแฝงความจริงจังเซเรนาจับมือของเอริสฉันไม่เคยคิดว่าจะทำได้คนเดียวแต่ฉันรู้ว่าฉันสามารถทำได้ถ้าเธออยู่ตรงนี้กับฉันเอริสมองเข้าไปในดวงตาของเซเรนารอยยิ้มเล็กๆปรากฏขึ้นที่มุมปากฉันจะอยู่ที่นี่เสมอไม่ว่าเราจะต้องเจอกับอะไรด้วยความร่วมมือของพวกเขาตลาดเสรีเริ่มฟื้นตัวพ่อค้าแม่ค้ากลับมามีชีวิตชีวาสินค้าใหม่ที่ตอบสนองความต้องการในวิกฤตกลายเป็นจุดขายที่ดึงดูดลูกค้ากลุ่มใหม่เราไม่ได้แค่รอเดอะเซเรนากล่าวในวันหนึ่งขณะที่มองตลาดที่คึกคักอีกครั้งเราได้พิสูจน์ว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงและเติบโตได้ในทุกสถานการณ์เอริสยิ้มและทั้งหมดนี้เป็นเพราะความสัมพันธ์ที่เราสร้างขึ้นไม่ใช่แค่ระหว่างเราแต่ระหว่างทุกคนในตลาดนี้ท้องฟ้ายามเช้าของอวิเนียยังคงอบอุ่นไปด้วยแสงแดดแต่บรรยากาศในตลาดเสรีกลับมีชีวิตชีวาพ่อค้าแม่ค้าต่างเดินขวักไขว่จัดสินค้าและตะโกนเรียกลูกค้าด้วยความกระตือรือร้นการฟื้นฟูตลาดสำเร็จลุล่วงแต่เซเรนาและเอริสรู้ว่ามันยังไม่เพียงพอเอาล่ะถึงเวลาคิดการใหญ่แล้วเซเรนากล่าวขณะมองแผนที่ที่วางอยู่บนโต๊ะในร้านน้ำชาเล็กๆตลาดนี้ดีมากก็จริงแต่ถ้าเราต้องการเติบโตจริงๆเราต้องขยายออกไปขยายไปที่ไหนเอริสถามขณะจิบชาร้อนหรือว่าเธอจะบุกตลาดในอีกเมืองหนึ่งเซเรนายิ้มบางๆก่อนตอบด้วยน้ำเสียงมั่นใจไม่ใช่แค่เมืองเดียวแต่เราจะสร้างเครือข่ายตลาดทั่วทั้งภูมิภาคเอริสหัวเราะเสียงดังจนชาในปากเกือบพุ่งออกมาโอ้ฉันขอโทษฉันนึกภาพเธอปีนเขาแบกสินค้าข้ามเขตแดนไปด้วยตัวเองมันตลกดีฮ่าอย่าหัวเราะเยาะความฝันของฉันสิเซเรน่าพูดพลางแกล้งทำเป็นโกรธถ้าฉันต้องแบกสินค้าเองฉันก็จะทำแล้วฉันจะลากเธอไปด้วยฉันเหรอเอริสยกมือขึ้นฉันไม่ใช่คนที่เหมาะกับการแบกของหนักนะฉันเหมาะกับการใช้คำพูดมากกว่าเซเรนาหัวเราะงั้นก็ดีเธอจะใช้ปากเจรจาส่วนฉันจะใช้หลังแบกของเราเป็นทีมที่สมบูรณ์แบบทั้งคู่เริ่มพูดคุยถึงแนวคิดในการสร้างระบบตลาดแบบใหม่ที่เชื่อมต่อกันระหว่างเมืองเซเรนาชี้ไปที่จุดบนแผนที่ถ้าเราตั้งตลาดย่อยในเมืองเล็กๆเหล่านี้ก่อนแล้วค่อยขยายไปยังเมืองใหญ่มันจะช่วยให้เรามีฐานที่มั่นคงนั่นเป็นแผนที่ดีเอริสพยักหน้าแต่เราต้องมีระบบจัดส่งสินค้าที่มีประสิทธิภาพไม่อย่างนั้นสินค้าจะไม่ถึงที่หมายทันเวลาเราต้องหาผู้ส่งของที่ไว้ใจได้เซเรนากล่าวพลางขยับเก้าอี้เข้าใกล้บางทีเราควรสร้างเครือข่ายพ่อค้าในเมืองต่างๆให้ช่วยกันจัดส่งสินค้าแทนที่จะพึ่งคนข้างนอกเธอจะให้พวกเขาส่งของไปมาระหว่างเมืองเธอรู้ไหมว่าถ้าพวกเขาเข้าใจผิดอาจส่งสินค้าผิดที่จนเราต้องตามแก้จนหัวหมุนเอริสแกล้งพูดด้วยสีหน้าจริงจัง
ฉันนึกภาพกลุ่มคนส่งของตะโกนเถียงกันว่ากระเป๋านี่ไปออวิเนียหรือออทาเนียกันแน่เซเรนาหัวเราะก็จริงถ้าเป็นแบบนั้นเราอาจต้องติดป้ายชื่อเมืองตัวใหญ่ๆบนสินค้าแผนของพวกเธอเริ่มต้นด้วยการเจรจากับพ่อค้าในเมืองใกล้เคียงเอริสใช้ทักษะในการพูดของเธอในการโน้มน้าวผู้คนตลาดนี้ไม่ได้เป็นเพียงที่ขายของแต่มันเป็นที่ที่ทุกคนสามารถเติบโตไปด้วยกันได้เธอกล่าวในที่ประชุมพ่อค้าในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งแต่ถ้ามันล้มเหลวล่ะพ่อค้าคนหนึ่งถามด้วยความกังวลถ้ามันล้มเหลวเราจะเรียนรู้จากมันเอริสตอบอย่างมั่นใจและเราจะสร้างใหม่ให้ดีกว่าเดิมแต่เราต้องลองก่อนถ้าไม่ลองเราจะไม่มีวันรู้ว่าเราทำได้เซเรนามองเอริสด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความภาคภูมิใจเธอทำได้ดีมากเธอกล่าวเมื่อพวกเขาเดินออกจากการประชุมฉันนึกว่าเธอจะโยนมุกตลกใส่พวกเขาซะอีกฉันเกือบจะพูดเรื่องคนส่งของหลงทางอีกแล้วแต่ฉันกลัวพวกเขาจะคิดว่าฉันไม่จริงจังเอริสตอบพร้อมหัวเราะหลังจากความสำเร็จในเมืองแรกทั้งคู่กลับมานั่งพักในร้านน้ำชาเซเรน่ามองเอริสอย่างอ่อนโยนรู้ไหมฉันไม่คิดว่าฉันจะมาถึงจุดนี้ได้ถ้าไม่มีเธอหมายถึงตอนที่ฉันช่วยไม่ให้แผนของเธอกลายเป็นเรื่องตลกใช่ไหมเอริสตอบด้วยน้ำเสียงล้อเลียนเซเรน่าหัวเราะใช่แต่ฉันหมายถึงทั้งหมดเธอทำให้ฉันเห็นว่าฉันไม่ต้องทำทุกอย่างคนเดียวการมีคนที่เชื่อมั่นในตัวเราทำให้ทุกอย่างดูง่ายขึ้นงั้นเราก็เหมือนกันเอริสพูดพร้อมรอยยิ้มเพราะฉันเองก็ต้องการใครสักคนที่กล้าฝันใหญ่ขนาดนี้เพื่อที่ฉันจะได้ช่วยผลักดันความฝันนั้นความสำเร็จของตลาดเสรีที่ขยายตัวจากออวิเนียไปยังเมืองใกล้เคียงเริ่มดึงดูดความสนใจมากขึ้นทั้งในด้านดีและร้ายในขณะที่ผู้ค้ารายย่อยจำนวนมากได้ประโยชน์และสนับสนุนแนวคิดนี้กลุ่มผู้มีอิทธิพลในวงการค้าขายระดับสูงกลับมองเห็นว่าความสำเร็จนี้เป็นภัยคุกคามต่ออำนาจของพวกเขาชายผู้หนึ่งที่รู้จักกันในชื่อลอร์ดคาเล็บเป็นผู้ควบคุมการค้าในภูมิภาคเขาเป็นเจ้าของบริษัทขนาดใหญ่ที่เคยครองตลาดในหลายเมืองแต่เมื่อเครือข่ายตลาดเสรีของเซเรนาและเอริสเริ่มเติบโตเขาก็เริ่มเสียลูกค้าและพันธมิตรไปทีละรายวันหนึ่งขณะที่ตลาดในออวิเนียกำลังคึกคักผู้ชายในชุดสูทดำหลายคนมาปรากฏตัวในตลาดพวกเขาเดินตรวจตราด้วยท่าทางเคร่งขรึมและไม่สนใจสินค้าของพ่อค้าแม่ค้าเลยแม้แต่น้อยเซเรนาและเอริสสังเกตเห็นพวกเขาจากระยะไกลนั่นใครเอริสถามพร้อมขมวดคิ้วฉันไม่รู้เซเรนาตอบแต่ในใจเธอรู้สึกไม่สบายใจไม่นานหลังจากนั้นชายคนหนึ่งในชุดสูทเข้ามาหาเซเรนาที่แผงเขายื่นกระดาษแผ่นหนึ่งให้เธอนี่เป็นคำเตือนจากลอร์ดคาเล็บเขากล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชาเซเรนารับกระดาษมาอย่างระมัดระวังในนั้นเขียนว่าหยุดการขยายตัวของตลาดนี้ทันทีหรือเตรียมรับผลที่ตามมาเขาคิดว่าเขาเป็นใครกันเอริสพูดขึ้นหลังจากอ่านกระดาษนี่มันชัดเจนว่าเขากำลังข่มขู่เราใช่เซเรนาพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นแต่เราจะไม่ถอยหลังจากคำเตือนนั้นลอร์ดคาเลบเริ่มลงมือทำเขาใช้ความสัมพันธ์ทางการเมืองและเงินทุนมหาศาลของเขาเพื่อปิดกั้นเส้นทางการค้าของตลาดเสรีพ่อค้าแม่ค้าหลายคนเริ่มเจออุปสรรคในการส่งสินค้าบางรายถูกปฏิเสธการเข้าถึงเมืองใหญ่โดยไม่มีเหตุผลที่ชัดเจนไม่เพียงแค่นั้นคาเล็บยังส่งคนมาก่อกวนในตลาดพวกเขาซื้อสินค้าจำนวนมากด้วยเงินปลอมหรือก่อความวุ่นวายเพื่อทำลายชื่อเสียงของตลาดเสรีคืนหนึ่งหลังจากวันที่เหนื่อยล้าจากการจัดการปัญหาเซเรนา
และเอริสนั่งอยู่ในห้องประชุมเล็กๆกับพ่อค้าแม่ค้ากลุ่มหนึ่งเราจะทำยังไงพ่อค้าคนหนึ่งถามด้วยน้ำเสียงกังวลลอร์ดคาเลบไม่ใช่คนที่เราจะสู้ได้ง่ายๆเซเรนามองไปที่พวกเขาด้วยสายตาที่มั่นคงเราจะไม่ปล่อยให้เขาทำลายสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเธอกล่าวเขาอาจมีอำนาจแต่เรามีสิ่งที่เขาไม่มีความร่วมมือของผู้คนเอริสเสริมและเราจะใช้สิ่งนั้นในการต่อสู้เราจะเจรจาสร้างพันธมิตรใหม่และเปิดเผยความจริงให้ทุกคนเห็นว่าลอร์ดคาเลบกำลังพยายามทำอะไรเซเรนาและเอริสวางแผนที่จะเผชิญหน้ากับคาเลบโดยตรงพวกเธอส่งข้อความนัดหมายไปยังบริษัทของเขาโดยอ้างว่าอยากเจรจาเพื่อหาทางออกร่วมกันวันนั้นมาถึงลอร์ดคาเลบปรากฏตัวในห้องประชุมใหญ่ของเขาใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความมั่นใจขณะที่เขามองเซเรนาและเอริสที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามโต๊ะฉันแปลกใจที่พวกเธอกล้ามาที่นี่คาเลบกล่าวด้วยน้ำเสียงประชดเธอคิดว่ามีอะไรจะต่อรองกับฉันได้เซเรนาจ้องมองเขาด้วยสายตาแน่วแน่ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อขอความเมตตาฉันมาที่นี่เพื่อบอกว่าเราจะไม่หยุดคาเลบหัวเราะเบาๆแล้วเธอคิดว่าเธอจะสู้กับฉันได้ยังไงเอริสพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเรียบๆแต่แฝงด้วยความมั่นใจเราจะสู้ด้วยความจริงคุณอาจมีเงินแต่เราเป็นเสียงของผู้คนที่กำลังเบื่อหน่ายกับระบบที่เอาเปรียบพวกเขาหน้าขำคาเลบพูดพลางเอนหลังความจริงไม่ช่วยให้พวกเธอรอดจากการล้มลายได้จริงเซเรนาตอบพร้อมรอยยิ้มแต่ความจริงสามารถสร้างพันธมิตรที่คุณไม่มีวันซื้อได้หลังจากการเจรจาทั้งคู่เริ่มเดินหน้าสร้างพันธมิตรที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นพวกเธอร่วมมือกับผู้ค้าท้องถิ่นที่เคยถูกคาเลบกดขี่รวมถึงใช้เครือข่ายตลาดเสรีเพื่อเผยแพร่เรื่องราวเกี่ยวกับการกระทำของคาเลบถ้าคุณไม่สามารถซื้อใจผู้คนได้ก็อย่าพยายามขโมยมันเอริสกล่าวระหว่างการประชุมกับพ่อค้าเสียงฝีเท้าของผู้คนที่ตลาดเสรีในออวิเนียยังคงดังก้องแต่ในห้องประชุมเล็กๆด้านหลังตลาดกลับมีความเงียบงันที่น่าอึดอัดเซเรนาและเอริสยืนอยู่คนละฝั่งของโต๊ะใบหน้าของทั้งคู่เต็มไปด้วยความตึงเครียดหลังจากการประชุมหารือเรื่องแผนการขยายตลาดเสรีฉันบอกแล้วว่าการเจรจากับลอร์ดคาเลบเป็นความคิดที่ผิดเอริสกล่าวน้ำเสียงของเธอหนักแน่นแต่แฝงด้วยความผิดหวังเขาไม่ใช่คนที่เราควรไว้ใจได้แล้วเรามีทางเลือกอะไรอีกเซเรนาตอบกลับถ้าเราไม่เจรจาเราจะสูญเสียพันธมิตรสำคัญและตลาดของเราจะล่มสลายเธอคิดว่าฉันอยากทำแบบนี้เหรอแต่เธอไม่เห็นเหรอว่าเขาแค่พยายามหลอกใช้เราเพื่อรักษาอำนาจของเขาเอริสถามพร้อมจ้องมองเซเรนาเธอกำลังเล่นเกมที่เขาเป็นคนตั้งกติกาแล้วเธออยากให้ฉันทำยังไงล่ะเซเรนาเถียงกลับเดินออกไปโดยไม่สนใจคนที่พึ่งพาเราอยู่หรือฉันไม่มีทางเลือกอื่นแล้วการโต้เถียงของพวกเธอไม่ได้หยุดเพียงเท่านั้นความคิดเห็นที่ต่างกันเกี่ยวกับกลยุทธ์และวิธีการแก้ไขปัญหาเริ่มทวีความรุนแรงเซเรนาเชื่อมั่นในความจำเป็นของการเจรจาแม้จะเป็นการทำงานกับคนที่ไม่น่าไว้ใจในขณะที่เอริสยืนหยัดในหลักการที่ไม่ประนีประนอมกับผู้ที่เธอมองว่าเป็นศัตรูเธอเคยฟังฉันบ้างไหมเอริสถามด้วยน้ำเสียงสั่นเล็กน้อยหรือเธอแค่คิดว่าความคิดของตัวเองดีที่สุดคำพูดของเอริสทำให้เซเรนานิ่งเงียบไปชั่วขณะก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาฉันฟังเสมอแต่ครั้งนี้มันไม่ใช่เรื่องของสิ่งที่เราคิดมันคือสิ่งที่เราต้องทำเพื่อให้คนอื่นอยู่รอดแล้วเธอจะเสียตัวตนของตัวเองเพื่อความอยู่รอดนั้นหรือเอริสสวนกลับดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวด
เพราะถ้าใช่ฉันไม่แน่ใจว่าเรายังเดินไปในทางเดียวกันอยู่หรือเปล่าความเงียบที่ตามมาหนักอึ้งกว่าคำพูดใดๆเอริสเดินออกจากห้องโดยไม่หันกลับมามองปล่อยให้เซเรน่ายืนอยู่คนเดียวกับความคิดที่สับสนในหัวใจวันต่อมาเอริสเลือกที่จะเดินทางไปยังเมืองใกล้เคียงด้วยตัวเองเพื่อสร้างพันธมิตรใหม่โดยไม่ปรึกษาเซเรน่าเธอหวังว่าการลงมือทำจะพิสูจน์ให้เห็นว่าเธอสามารถหาทางแก้ปัญหาได้โดยไม่ต้องพึ่งพาลอร์ดคาเลบเซเรน่ารู้เรื่องนี้ในภายหลังแต่เธอเลือกที่จะไม่หยุดเอริสบางทีเธออาจต้องการพื้นที่เซเรน่าคิดแต่ลึกๆในใจเธอกลับรู้สึกเจ็บปวดที่ต้องเห็นเอริสจากไปในสถานการณ์เช่นนี้ในระหว่างที่ทั้งคู่แยกจากกันเอริสและเซเรน่าเริ่มตระหนักถึงสิ่งที่พวกเธอไม่เคยพูดออกมาความขัดแย้งครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องกลยุทธ์แต่มันคือความกลัวลึกๆในใจของพวกเธอเซเรน่ากลัวการสูญเสียทุกอย่างที่เธอสร้างมาในขณะที่เอริสกลัวว่าการตัดสินใจที่ผิดพลาดจะทำลายตัวตนของพวกเธอหลายวันต่อมาเอริสกลับมายังตลาดเสรีในอวิเนียเธอพบว่าเซเรน่ารออยู่ที่แผงของพวกเธอใบหน้าของเซเรน่าเต็มไปด้วยความกังวลแต่เธอก็ยิ้มบางๆเมื่อเห็นเอริสฉันดีใจที่เธอกลับมาเซเรน่ากล่าวฉันไม่ได้ไปไหนนานขนาดนั้นเอริสตอบพร้อมรอยยิ้มเล็กๆแต่ดวงตาของเธอบ่งบอกถึงความรู้สึกที่ซับซ้อนเราต้องคุยกันเซเรน่าพูดขึ้นน้ำเสียงของเธอหนักแน่นแต่แฝงด้วยความอ่อนโยนฉันไม่อยากให้เรื่องนี้มาทำลายสิ่งที่เรามีเอริสนั่งลงข้างๆและพยักหน้าฉันก็เหมือนกันทั้งคู่เริ่มพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาเซเรน่าเปิดใจถึงความกดดันที่เธอรู้สึกและเหตุผลที่เธอเลือกเจรจากับลอร์ดคาเลบขณะที่เอริสอธิบายถึงความกลัวว่าการยอมจำนนอาจทำลายหลักการและความเป็นตัวตนของพวกเธอบางทีฉันอาจเร่งรีบเกินไปเซเรน่ากล่าวฉันควรจะฟังเธอให้มากกว่านี้และบางทีฉันก็อาจหัวแข็งเกินไปเอริสตอบฉันควรจะเข้าใจว่าเธอทำทั้งหมดเพราะเธอห่วงทุกคนหลังจากการพูดคุยทั้งคู่ตัดสินใจที่จะหาทางออกใหม่ร่วมกันโดยไม่ยอมให้ลอร์ดคาเลบควบคุมเงื่อนไขแต่ก็ยังคงเปิดโอกาสสำหรับการทำงานร่วมกันในแบบที่รักษาศักดิ์ศรีของพวกเธอเราอาจไม่เห็นด้วยเสมอไปเซเรน่ากล่าวแต่ตราบใดที่เรายังฟังกันและกันฉันเชื่อว่าเราจะผ่านทุกอย่างไปได้เธอพูดถูกเอริสยิ้มเรามีความแตกต่างแต่นั่นคือสิ่งที่ทำให้เราสมบูรณ์แบบในฐานะทีม다급한 이 좀 밤함 다급한 이 좀เฝ้าดูในวันที่โลกมืดมนและดูไร้ทางเธอคือแสงที่ฉันมีอยู่เราผ่านวันที่เจ็บช้ำเราผ่านทางที่แสนไกลจับมือฉันไว้ไม่ว่าพรุ่งนี้เป็นอย่างไรตลาดเสรีในอวิเนียเริ่มกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งเสียงผู้คนพูดคุยและหัวเราะเบาๆสะท้อนถึงความหวังที่กำลังก่อร่างสร้างตัวขึ้นใหม่ทว่าบรรยากาศระหว่างเซเรน่าและเอริสยังคงเปราะบางแม้ว่าพวกเธอจะพูดคุยกันเพื่อปรับความเข้าใจในบทที่ผ่านมาแต่ยังมีความลังเลที่ไม่ได้เอ่ยออกมาเช้าวันหนึ่งเซเรน่าชวนเอริสไปที่แผงขายของริมแม่น้ำซึ่งพวกเธอเคยไปสำรวจครั้งแรกที่เริ่มสร้างตลาดเสรีท้องฟ้าสดใสลมพัดเย็นสบายทิวทัศน์รอบข้างทำให้ความทรงจำในช่วงแรกหวนคืนมาฉันอยากเริ่มต้นใหม่กับเธอเซเรน่ากล่าวน้ำเสียงของเธออ่อนโยนแต่หนักแน่นเอริสเงยหน้ามองเพื่อนคู่หูของเธอฉันเองก็อยากให้เรากลับมาเหมือนเดิมเซเรน่ายิ้มและยื่นมือออกมางั้นเรามาเริ่มกันใหม่
แต่ครั้งนี้ฉันสัญญาว่าจะไม่ก้าวข้ามเธอไปโดยไม่ฟังความเห็นของเธออีกเอริสยิ้มรับและจับมือของเซเรนาและฉันสัญญาว่าจะไม่ดื้อดึงจนทำให้เธอต้องลำบากใจในคืนนั้นพวกเธอนั่งประชุมกันในห้องเล็กๆพร้อมกระดาษแผนที่และขนมปังอุ่นๆที่ซื้อจากตลาดเซเรนาเริ่มเล่าแนวคิดที่เธอเก็บไว้มานานฉันคิดว่าเราอาจกำลังมองปัญหาในกรอบเดิมๆมากเกินไปเซเรนากล่าวพลางวาดวงกลมบนกระดาษตลาดเสรีของเราประสบความสำเร็จในชุมชนแต่ถ้าเราสามารถสร้างระบบที่ใหญ่กว่าเดิมล่ะใหญ่กว่าเดิมเอริสถามขณะที่เธอจิบชาหมายความว่ายังไงเราไม่ได้เป็นแค่ตลาดแต่เราสามารถเป็นศูนย์กลางของเครือข่ายเซเรนาอธิบายเครือข่ายนี้จะไม่ใช่แค่สถานที่ขายของแต่มันจะเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลความรู้และทรัพยากรระหว่างพ่อค้าแม่ค้าเราจะช่วยพวกเขาหาความต้องการในแต่ละพื้นที่แล้วส่งสินค้าไปยังที่ที่เหมาะสมที่สุดเอริสเลิกคิ้วเหมือนเป็นตลาดเสรีแบบดิจิทัลเวอร์ชั่นแฟนตาซีเซเรนาหัวเราะใช่แต่มันไม่ได้เกี่ยวกับเทคโนโลยีมันเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่เราได้สร้างขึ้นและใช้สิ่งนั้นให้เกิดประโยชน์สูงสุดในระหว่างการหารือทั้งคู่ยังพูดถึงความท้าทายที่จะเกิดขึ้นหากพวกเธอต้องสร้างเครือข่ายที่ใหญ่ขึ้นเราต้องมั่นใจว่าทุกคนในเครือข่ายได้รับผลประโยชน์ที่เท่าเทียมกันเอริสกล่าวและไม่ใช่แค่ผลประโยชน์ด้านการเงินแต่ยังรวมถึงความไว้วางใจด้วยฉันเห็นด้วยเซเรนาตอบเราอาจเริ่มต้นด้วยการสร้างสภาพ่อค้าที่มีตัวแทนจากแต่ละตลาดในเครือข่ายพวกเขาจะช่วยตัดสินใจเรื่องสำคัญและดูแลผลประโยชน์ของทุกคนเอริสยิ้มนั่นฟังดูเหมือนระบบที่โปร่งใสและยั่งยืนฉันคิดว่าเราไปในทางที่ถูกต้องแล้วในช่วงดึกทั้งคู่เริ่มเหนื่อยล้าและหิวเซเรนาหยิบขนมปังชิ้นสุดท้ายขึ้นมาในมือแสงจากโคมไฟน้ำมันส่องกระทบใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มขี้เล่นนี่เป็นขนมปังชิ้นสุดท้ายที่เรามีฉันจะกินถ้าเธอไม่แย่งไปก่อนเอริสเลิกคิ้วมองเซเรนาเหมือนจะประเมินอะไรบางอย่างก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงเจ้าเลโอไม่หรอกฉันปล่อยให้เธอกินได้แต่เธอสัญญาไว้ว่าจะฟังฉันมากขึ้นงั้นฟังฉันตอนนี้แบ่งให้ฉันครึ่งหนึ่งด้วยเซเรนาหัวเราะขณะฉีกขนมปังออกเป็น2 ส่วนก็ได้ฉันยอมแพ้ครึ่งนี้ของเธอแต่ครึ่งที่ใหญ่กว่าต้องเป็นของฉันนะเธอส่งขนมปังชิ้นหนึ่งให้เอริสมือของพวกเธอสัมผัสกันเล็กน้อยเอริสรับขนมปังพร้อมยิ้มบางๆเธอใจดีจริงๆเธอกล่าวด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลแต่สายตาที่สบตาเซเรนาเผยให้เห็นมากกว่าคำพูดนี่แหละที่ทำให้ฉันตัดสินใจกลับมาร่วมงานกับเธอได้เซเรนาชะงักไปเล็กน้อยแววตาของเธอที่เคยขี้เล่นกลับดูจริงจังขึ้นเธอจ้องมองเอริสอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยขึ้นจริงเหรอนี่แหละที่ทำให้เธอกลับมาแค่ฉันใจดีเอริสหัวเราะเบาๆก่อนจะโน้มตัวเข้าไปใกล้ก็ไม่ใช่แค่ใจดีหรอกแต่เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนฉันสามารถเป็นตัวของตัวเองได้เธอทำให้ฉันอยากอยู่ตรงนี้อยากสู้ไปพร้อมกับเธอเซเรนากัดริมฝีปากเบาๆก่อนจะหัวเราะกลบเกลื่อนเธอนี่เก่งนักเรื่องทำให้ฉันเขินนะรู้ตัวไหมรู้สิเอริสตอบพร้อมรอยยิ้มเจ้าเล่ห์แต่ฉันก็ชอบที่เห็นเธอเขินเซเรนาส่ายหัวอย่างขำขันเอาล่ะถ้าเธออยากให้ฉันเขินนักก็กินขนมปังแล้วหลับซะก่อนที่ฉันจะพูดอะไรโง่ๆออกมาอีกฉันรอฟังคำพูดโง่ๆของเธอนะเอริสพูดเบาๆขณะกัดขนมปังไปด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่นของเธอทำให้เซเรนารู้สึกว่าค่ำคืนนี้จะเป็นอีกคืนหนึ่งที่เธอจะจดจำไปอีกนานเช้าวันรุ่งขึ้นทั้งคู่เริ่มดำเนินการแนวคิดใหม่พวกเธอเดินทางไปยังเมืองใกล้เคียงเพื่ออธิบายแผน
และสร้างเครือข่ายพ่อค้าในพื้นที่ทุกครั้งที่พูดถึงแนวคิดนี้เอริสจะเสริมด้วยทักษะในการเจรจาที่เฉียบคมในขณะที่เซเรนาใช้ความกระตือรือร้นของเธอเพื่อจูงใจผู้คนเรากำลังสร้างบางสิ่งที่ไม่ได้เป็นแค่ตลาดแต่มันคืออนาคตเซเรนากล่าวในที่ประชุมมันคือที่ทุกคนจะเติบโตไปพร้อมกันและสิ่งที่สำคัญที่สุดเอริสเสริมคือพวกเราทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งนี้ไม่ใช่แค่ผู้บริหารไม่ใช่แค่ผู้ขายแต่เป็นครอบครัวเดียวกันเวลาผ่านไปหลายปีอวิเนียและเมืองใกล้เคียงเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากเครือข่ายตลาดเสรีที่เซเรนาและเอริสร่วมกันสร้างได้เติบโตจนกลายเป็นอาณาจักรการค้าที่เชื่อมโยงภูมิภาคต่างๆเข้าด้วยกันจากแผงขายของริมถนนที่เต็มไปด้วยอุปสรรคกลายเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจที่พ่อค้าแม่ค้าทั่วทั้งภูมิภาคต่างยอมรับในยามเช้าเสียงรถม้าที่บรรทุกสินค้าเดินทางเข้ามายังศูนย์กลางตลาดแห่งใหม่ผู้คนหลั่งไหลเข้ามาเพื่อซื้อขายสินค้าจากเมืองต่างๆถูกจัดแสดงบนชั้นไม้เรียงรายอย่างเป็นระเบียบตั้งแต่เครื่องประดับหรูไปจนถึงผลผลิตพื้นบ้านทุกสิ่งสะท้อนถึงความหลากหลายที่เกิดจากเครือข่ายการค้าเซเรนาและเอริสมองดูตลาดที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาจากระเบียงชั้นบนของอาคารหลักซึ่งทำหน้าที่เป็นศูนย์บริหารจัดการพวกเธอยืนเคียงข้างกันดื่มด่ำกับภาพที่สะท้อนความพยายามตลอดหลายปีที่ผ่านมาฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าเรามาถึงจุดนี้ได้เซเรนาพูดพร้อมรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจเชื่อสิเอริสตอบเพราะมันคือสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาด้วยกันทุกคนในตลาดนี้คือส่วนหนึ่งของสิ่งที่เราเชื่อมั่นระหว่างการประชุมในวันหนึ่งเซเรนาเสนอแนวคิดใหม่ฉันคิดว่าเราควรเริ่มจัดตั้งกองทุนส่วนกลางสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่เพิ่งเริ่มต้นเธอกล่าวต่อหน้าพันธมิตรในเครือข่ายกองทุนหนึ่งในพันธมิตรถามด้วยความสงสัยใช่เซเรนาตอบเราเคยเริ่มต้นจากศูนย์และเรารู้ดีว่ามันยากแค่ไหนที่จะสร้างอะไรขึ้นมาในตอนนั้นฉันอยากให้โอกาสคนอื่นเหมือนที่เราเคยได้รับฉันอยากให้ความสำเร็จนี้ไม่ได้เป็นเพียงของเราแต่เป็นของทุกคนเอริสพยักหน้าและมันไม่ใช่แค่เรื่องของเงินแต่ยังเป็นเรื่องของความรู้และโอกาสด้วยเราสามารถสร้างระบบที่ให้คำปรึกษาและช่วยเหลือพวกเขาเพื่อให้พวกเขาสามารถเติบโตไปพร้อมกับเราพันธมิตรในห้องประชุมต่างพยักหน้าเห็นด้วยแนวคิดนี้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งในเครือข่ายการค้าไม่นานหลังจากนั้นกองทุนส่วนกลางถูกจัดตั้งขึ้นผู้ค้ารายย่อยที่เพิ่งเริ่มต้นได้รับการสนับสนุนทั้งเงินทุนและคำแนะนำพวกเขาไม่เพียงแค่ได้รับโอกาสในการขายสินค้าแต่ยังมีโอกาสเข้าร่วมเวิร์กช็อปที่จัดโดยผู้ค้ารุ่นพี่ในเครือข่ายในหนึ่งเวิร์กช็อปเอริสยืนอยู่หน้ากลุ่มผู้เข้าร่วมเธอกล่าวด้วยน้ำเสียงมั่นใจการเริ่มต้นไม่ใช่เรื่องง่ายแต่สิ่งสำคัญคือการเรียนรู้จากความผิดพลาดและกล้าที่จะลองอีกครั้งที่นี่ไม่มีใครเดินคนเดียวเพราะเราคือครอบครัวเดียวกันเซเรนาที่นั่งอยู่ด้านหลังยิ้มบางๆขณะมองเอริสพูดเธอคิดในใจว่าเอริสคือหัวใจของสิ่งนี้เสน่ห์และความมั่นใจของเธอทำให้ผู้คนรู้สึกได้รับการสนับสนุนและมีกำลังใจในเย็นวันหนึ่งขณะที่ตลาดปิดตัวลงความเงียบสงบเข้าปกคลุมทั่วบริเวณแสงอาทิตย์ลับขอบฟ้าทิ้งท้องฟ้าเป็นสีส้มแดงราวกับเปลวเพลิงที่ยังลุกไม่อย่างแผ่วเบาเซเรนาและเอริสนั่งอยู่ริมระเบียงดื่มชาอุ่นๆที่หอมกรุ่นแต่อากาศรอบตัวดูเหมือนจะร้อนขึ้นเรื่อยๆจากความเงียบที่ก่อตัวขึ้นระหว่างพวกเธอเซเรนามองดูทิวทัศน์ตรงหน้าอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะหันไปพูดเธอรู้ไหมว่าเธอเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงทุกอย่างจริงๆเอริสหันมามองรอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้นเปลี่ยนอะไร
เซเรนาขยับตัวเข้ามาใกล้เอ่ยด้วยน้ำเสียงที่ต่ำและแฝงด้วยอารมณ์เธอเปลี่ยนฉันเธอทำให้ฉันรู้ว่าความสำเร็จไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเราเองแต่มันคือเรื่องของการช่วยให้คนอื่นเติบโตไปพร้อมกันเอริสยิ้มบางๆแต่ในดวงตากลับเปล่งประกายที่ลึกซึ้งกว่าคำพูดและเธอทำให้ฉันเชื่อว่าความฝันที่ยิ่งใหญ่สามารถเป็นจริงได้ถ้าเรามีคนที่พร้อมจะสู้ไปกับเราเซเรนามองลึกเข้าไปในดวงตาของเอริสความเงียบชั่วขณะนั้นกลับเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ไม่มีคำใดบรรยายได้เธอขยับเข้าใกล้เอื้อมมือจับข้อมือของเอริสก่อนจะกระซิบเธอรู้ไหมว่าฉันไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อนเอริสวางแก้วชาในมือเธอลงก่อนจะโน้มตัวเข้าใกล้แล้วเธอรู้ไหมว่าฉันรอเวลานี้มาตลอดเอริสยื่นมือไปประคองใบหน้าของเซเรนาความอบอุ่นจากสัมผัสทำให้หัวใจของทั้งคู่เต้นแรงเซเรนาจ้องมองเอริสด้วยแววตาที่ลุกโชนก่อนจะเป็นฝ่ายโน้มตัวเข้าไปริมฝีปากของพวกเธอบรรจบกันในจูบแรกที่ร้อนแรงและเต็มไปด้วยความปรารถนาเซเรนาจับไหล่ของเอริสดึงเธอเข้ามาใกล้จนไม่มีช่องว่างระหว่างกันลมหายใจที่หนักหน่วงและความใกล้ชิดทำให้บรรยากาศรอบตัวดูเหมือนจะระเบิดออกมาเอริสเลื่อนมือจากใบหน้าของเซเรนาลงมาที่เอวกอดเธอไว้แน่นก่อนจะพลิกตัวให้เซเรนาเอนพิงระเบียงฉันไม่คิดว่าจะหยุดตอนนี้ได้เอริสกระซิบน้ำเสียงที่สั่นเล็กน้อยเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ควบคุมไม่ได้ก็อย่าหยุดเซเรนาตอบริมฝีปากของเธอเผยยิ้มบางๆก่อนจะดึงเอริสเข้ามาหาอีกครั้งจูบของพวกเธอลึกซึ้งยิ่งขึ้นเต็มไปด้วยอารมณ์ที่ท่วมท้นร่างกายของพวกเธอเหมือนจะหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวเสียงหัวใจเต้นดังในความเงียบของค่ำคืนมือของเซเรนาเลื่อนไปสัมผัสหลังคอของเอริสลูบและอย่างนุ่มนุ่นในขณะที่เอริสตอบสนองด้วยการไล้มือไปตามแผ่นหลังของเซเรนาความใกล้ชิดที่ร้อนแรงนี้เป็นการปลดปล่อยความรู้สึกที่ทั้งคู่เก็บไว้ในใจมาอย่างยาวนานเมื่อพวกเธอค่อยๆถอนจูบความเงียบเข้ามาแทนที่แต่ไม่ใช่ความอึดอัดเซเรนามองหน้าเอริสใบหน้าของเธอแดงเรื่อจากความรู้สึกที่ท่วมท้นเธอรู้ไหมฉันไม่เคยคิดว่าจะรู้สึกแบบนี้ได้จริงๆเอริสยิ้มพร้อมกับใช้มือเกลี่ยผมที่ปรกหน้าของเซเรนาฉันรู้เพราะฉันก็รู้สึกเหมือนกันเซเรนาเอนหน้าผากเข้าหาเอริสรอยยิ้มเล็กๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าและเราจะไม่มีวันลืมว่าเราเริ่มต้นทุกอย่างจากตรงนี้เอริสพยักหน้าดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความมั่นใจและเราจะสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ไปด้วยกันในงานเฉลิมฉลองความสำเร็จที่จัดขึ้นในตลาดผู้คนจากทุกเมืองในเครือข่ายมารวมตัวกันเสียงดนตรีการเต้นรำและเสียงหัวเราะเติมเต็มบรรยากาศเซเรนาและเอริสมองดูผู้คนที่ยิ้มแย้มอย่างมีความสุขนี่ไม่ใช่แค่ชัยชนะของเราเซเรนากล่าวแต่มันคือชัยชนะของทุกคนที่เชื่อในสิ่งเดียวกันและมันจะยังคงอยู่เอริสเสริมตราบใดที่เรายังคงแบ่งปันสิ่งนี้กับคนอื่นๆแสงสีทองส้มค่อยๆเลือนหายไปจากขอบฟ้าทิ้งท้องฟ้าให้กลายเป็นสีม่วงเข้มที่แต่งแต้มด้วยดวงดาวระยิบระยับกลิ่นหอมของดอกไม้จากสวนบนระเบียงลอยปะปนมากับลมเย็นยามค่ำคืนเสียงตะกร้าสินค้าที่ถูกเก็บลงและเสียงหัวเราะเบาๆของพ่อค้าแม่ค้าด้านล่างเป็นฉากหลังที่เติมเต็มบรรยากาศเซเรนาและเอริสยืนอยู่ที่ระเบียงชั้นบนสุดของอาคารศูนย์กลางการค้าราวระเบียงไม้เก่าแก่ที่พวกเธอเคยช่วยกันซ่อมแซมเองตอนเริ่มสร้างตลาดดูอบอุ่นขึ้นในแสงไฟจากโคมตะเกียงรอบเมืองเบื้องล่างแสงไฟจากตะเกียงหน้าร้านสะท้อนบนพื้นหินของตลาดที่เงียบลงร้านอาหารริมถนนบางร้านยังคงเปิดให้บริการเสียงจางกระทบและเสียงพูดคุยดังแว่วขึ้นมาเหมือนจังหวะเพลงกล่อมของเมืองที่ยังไม่เคยหลับสนิทจำวันแรกที่เราเจอกันได้ไหม
เอริสถามขณะเอนตัวพิงราวระเบียงดวงตาของเธอมองตรงไปยังแสงไฟที่สะท้อนบนถนนหินด้านล่างเซเรนาหัวเราะเบาๆเสียงหัวเราะของเธอดังเหมือนระฆังเงินในอากาศยามค่ำจำได้สิเธอช่วยฉันจากพวกทหารในวันนั้นฉันยังคิดอยู่เลยว่าเธอเป็นแค่พ่อค้าเร่ธรรมดาที่แสนจะดื้อรั้นและวุ่นวายเอริสหันมามองเซเรนารอยยิ้มเจ้าเล่ห์ปรากฏขึ้นบนใบหน้าแล้วดูตอนนี้สิฉันไม่ได้แค่ดื้อรั้นแต่ฉันยังเป็นพาร์ทเนอร์ธุรกิจของเธอและมากกว่านั้นน้ำเสียงของเอริสเปลี่ยนเป็นอ่อนโยนเธอก้าวเข้ามาใกล้ดวงตาของเธอจับจ้องไปที่เซเรนาฉันเป็นคนที่ยืนอยู่ตรงนี้กับเธอท่ามกลางทุกสิ่งที่เราได้สร้างขึ้นมาด้วยกันเซเรนามองตอบกลับรอยยิ้มเล็กๆแต่งแต้มที่มุมปากของเธอดวงตาของพวกเธอสะท้อนแสงไฟจากตลาดเบื้องล่างและในช่วงเวลานั้นดูเหมือนทั้งโลกจะหยุดหมุนแล้วเธอรู้ไหมเซเรนาพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนราวสายลมเธอไม่ได้เป็นแค่พาร์ทเนอร์ของฉันแต่เธอคือแรงบันดาลใจของฉันเธอทำให้ฉันกล้าฝันใหญ่และทำให้ฉันเชื่อว่าไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้เอริสยิ้มกว้างขึ้นเธอเอื้อมมือไปจับมือเซเรนาความอบอุ่นจากสัมผัสนั้นเหมือนจะบอกทุกสิ่งที่คำพูดไม่อาจบรรยายได้และเธอทำให้ฉันรู้ว่าฉันไม่จำเป็นต้องเดินทางคนเดียวเอริสพูดพร้อมบีบมือเซเรนาเบาๆเราอยู่ตรงนี้เพราะเรามีกันและกันเสมอลมเย็นพัดผ่านผมของเซเรนาปลิวไหวเล็กน้อยเอริสมองเธอด้วยความรู้สึกที่ไม่ต้องอธิบายเพิ่มอีกต่อไปเบื้องหลังแสงดาวและตะเกียงที่อบอุ่นเป็นเหมือนพยานของค่ำคืนแห่งการเดินทางที่พวกเธอได้มาถึงจุดสูงสุดด้วยกันเสียงหัวเราะไกลๆจากตลาดที่เงียบลงและอ้อมกอดแห่งความรักและความสำเร็จที่ยั่งยืนทำให้ค่ำคืนนี้เป็นอีกค่ำคืนที่พวกเธอจะจดจำไปตลอดชีวิตแสงจันทร์ในยามค่ำคืนทอดเงาลงบนพื้นระเบียงไม้ที่เซเรนาและเอริสยืนอยู่เสียงลมพัดแผ่วผ่านทิวทัศน์เบื้องล่างของตลาดที่เงียบสงบเต็มไปด้วยแสงไฟอบอุ่นจากตะเกียงที่ยังคงส่องสว่างเหล่าพ่อค้าแม่ค้าหลายคนพักผ่อนอยู่ในบ้านของพวกเขาหลังจากวันที่ยาวนานเซเรนาหันไปสบตาเอริสรอยยิ้มอบอุ่นปรากฏบนใบหน้าของเธอดวงตาที่สะท้อนแสงจันทร์เปล่งประกายด้วยความรู้สึกที่ลึกซึ้งเราผ่านอะไรมาด้วยกันมากมายจริงๆทั้งการสร้างตลาดจากศูนย์การต่อสู้กับลอร์ดคาเล็บความขัดแย้งระหว่างเราและทุกอุปสรรคที่ดูเหมือนจะไม่มีทางผ่านได้เอริสมองเซเรนาด้วยความเข้าใจลึกซึ้งเธอขยับตัวเข้าใกล้เล็กน้อยมือทั้งสองของเธอจับราวระเบียงไว้ราวกับต้องการยึดตัวเองอยู่ตรงนี้กับคนตรงหน้าแต่มันก็คุ้มค่าเอริสกล่าวน้ำเสียงของเธอแฝงความมั่นใจทุกครั้งที่ฉันคิดจะล้มเลิกฉันมองไปที่เธอและฉันรู้ว่าเราจะต้องทำมันสำเร็จเซเรนาขยับเข้าไปใกล้มากขึ้นเธอจับมือของเอริสความอบอุ่นจากสัมผัสนั้นส่งผ่านความรู้สึกที่ไม่ต้องอธิบายด้วยคำพูดเธอเอ่ยด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลแต่มั่นคงเธอคือคนที่ทำให้ฉันเชื่อว่าความฝันไม่ได้มีไว้แค่ฝันเธอทำให้ฉันเห็นว่าความรักและความมุ่งมั่นสามารถสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้จริงๆเอริสยิ้มกว้างรอยยิ้มนั้นเหมือนดวงดาวที่ส่องแสงในความมืดและเธอคือคนที่ทำให้ฉันกล้าเผชิญหน้ากับทุกอย่างแม้ว่าฉันจะกลัวแค่ไหนก็ตามแสงจันทร์ที่ลอดผ่านหน้าต่างตกกระทบใบหน้าของเซเรนาเผยให้เห็นรอยยิ้มเล็กๆที่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ลึกซึ้งเอริสสบตากับเซเรนาก่อนจะขยับเข้าไปใกล้จนลมหายใจของพวกเธอผสมปนเปกันเธอรู้ไหมเอริสกระซิบน้ำเสียงของเธอแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความมั่นใจฉันรักเธอมากแค่ไหนเซเรนาไม่ได้ตอบเป็นคำพูดเธอเพียงโน้มตัวเข้าไปหาริมฝีปากของพวกเธอบรรจบกันในจูบที่ลึกซึ้ง
และร้อนแรงราวกับต้องการเติมเต็มทุกความรู้สึกที่ไม่เคยพูดออกมามือของเซเรนาลูบไล้ไปตามเส้นผมของเอริสขณะที่เอริสจับใบหน้าของเซเรนาไว้อย่างอ่อนโยนบรรยากาศในห้องเปลี่ยนไปราวกับเวลาหยุดเดินมีเพียงเสียงหัวใจของพวกเธอที่เต้นรัวในความเงียบเอริสเลื่อนมือไปที่เอวของเซเรนาดึงเธอเข้ามาใกล้จนไม่มีช่องว่างระหว่างกันความอบอุ่นจากร่างกายของทั้งคู่ทำให้ลมหายใจของพวกเธอร้อนเผาฉันไม่เคยคิดว่าฉันจะรักใครได้ขนาดนี้เอริสกระซิบขณะที่เธอจูบไล้ไปตามลำคอของเซเรนาน้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความรู้สึกที่เอ่อล้นและฉันไม่เคยรู้ว่าความรักสามารถเติมเต็มได้มากขนาดนี้เซเรนาตอบริมฝีปากของเธอยังคงสัมผัสกับผิวของเอริสอย่างแผ่วเบาพวกเธอหลอมรวมกันทั้งในร่างกายและจิตใจจูบที่ลึกซึ้งนั้นเหมือนไม่ใช่เพียงการแสดงความรักแต่เป็นคำมั่นสัญญาว่าพวกเธอจะอยู่เคียงข้างกันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อทุกอย่างสงบลงเอริสและเซเรนานอนเคียงข้างกันบนพรมมือของพวกเธอยังกุมกันแน่นราวกับกลัวว่าอีกฝ่ายจะหายไปเซเรนามองหน้าเอริสแววตาของเธอเต็มไปด้วยความรักเรามาไกลแค่ไหนแล้วนะเอริสยิ้มตอบแสงจันทร์สะท้อนบนดวงตาของเธอและเรายังมีทางอีกยาวไกลให้เดินไปด้วยกันพวกเธอกระชับมือกันแน่นขึ้นมองดูแสงจันทร์ที่สาดส่องบนท้องฟ้าราวกับเป็นพยานแห่งความสำเร็จความรักและคำสัญญาที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงค่ำคืนนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่จุดสิ้นสุดของการเดินทางแต่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่พวกเธอจะสร้างร่วมกันต่อไปด้วยความรักและความมุ่งมั่นที่ไม่มีที่สิ้นสุดเธอก็ฝันให้ฉันตามหาเธอก็ฟ้าที่ฉันเฝ้าดูในวันที่โลกมืดมนและดูไร้ทางเธอคือแสงที่ฉันมีอยู่เราผ่านวันที่เจ็บช้ำเราผ่านทางที่แสนไกลจับมือฉันไว้ไม่ว่า